ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้เอาแว่นมาด้วยนะครับแว่นตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้เวลาที่เจอแสง UV ข้างนอกนะครับผมก็เลยใช้บ่อยหน่อยนะฮะวันนี้ข้างนอกแดดร้อนมากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะอุณหภูมิประมาณ18องศาแต่ว่ามันก็ร้อนนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวกะมาตอบคำถามทั่วๆไปอีกนะครับช่วงนี้มันมีหลายเรื่องที่ผมดูแล้วน่าจะทำคลิปแต่ว่าดูไปดูมาแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีอย่างเรื่องยาแก้ไอที่บอกว่าเจอสาร Ethylene Glycol นะครับคือสารตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นหมอที่เรียนทางด้านของพวก ICU พวกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสารแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่มันทำให้เกิดผลึกในไตแล้วก็ทำให้เกิดไตวายได้แล้วก็จริงๆปีที่แล้วผมกะจะทำแล้ว แต่ว่าเรื่องมันเงียบไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยมันเกิดที่รู้สึกอินโดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับคือมีคนตายไปด้วยนะที่อินเดียก็มีคนตายคือมันเป็นยาที่ผลิตมาจากอินเดียแล้วก็เอามาใช้บังเอิญมีสารตัวนี้เจือปนอยู่มันก็เลยทำให้เสียชีวิตได้นะครับเกิดจากไตวายก็มีวิธีรักษานะมันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ลำบากสำหรับบางคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเอ่อเดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะพูดหรืออาจจะไม่พูดก็ได้นะครับลองคิดดูนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรื่องที่ผมจะทำชัวร์ๆเลยในเดือนเนี้ยกำลังคิดอยู่ก็คือเรื่องของอ่าคนที่เปลี่ยนเพศนะแปลงเพศแล้วใช้ฮอร์โมนกับการผ่าตัดทั้งหลายแหละซึ่งผมมองว่าบางทีเราไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปฟังต่อๆกันมาแล้วมันมั่วนะครับบางทีไปใช้เอาเองด้วยนะครับก็มีปัญหาก็เช่นเดียวกับฮอร์โมนที่เขาใช้ในการเล่นกล้ามนั่นแหละที่ว่าใช้แล้วมันมีปัญหานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องเนี้ยมาพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันต้องทำยังไงกันแน่ แบบไหนที่มันมีปัญหาแล้วใช้เข้าไปขนาดเท่าไรถึงจะได้ผลนะครับแล้วผลเราดูจากอะไรถ้าถ้าแปลงเพศไปแล้วฮอร์โมนตัวไหนต้องใช้ตัวไหนไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยหรือยาบางอย่างที่ต้องใช้ตลอดชีวิตบางอย่างมันหยุดได้กะว่าจะเอามาพูดแต่ว่ากำลังเรียบเรียงอยู่ว่าเราจะเอาแค่ไหนมาพูดเพราะบางอย่างมันก็อาจจะต้องคือเล่าเยอะมันก็ยาวเกินนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจต้องลองดูก่อนส่วนเรื่องเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยคงจะไม่ลงรายละเอียดเพราะพวกนั้นเดี๋ยวคงต้องแต่ละคนต้องไปถามหมอผ่าตัดกันเอาเองนะครับว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับแล้วมันมีการผ่าตัดกี่แบบจริงๆมันก็มีหลายแบบอยู่นะแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่คนมักจะรู้หรือว่าหาข้อมูลง่ายในกรณีที่เปลี่ยนเพศจากชายเป็นหญิงแต่จากหญิงเป็นชายเนี่ย อาจจะลำบากนิดหนึ่งจะหาข้อมูลได้ยากหน่อยนะครับผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอามาพูดแล้วกันนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับส่วนคำถามเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะผมจะเน้นย้ำไว้อย่างหนึ่งก็คืออย่าถามซ้ำนะครับถามแค่ครั้งเดียวเพราะว่าเราก็ดูผมก็อ่านทันอยู่นะแต่ถ้าท้ายๆแล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครมาตอนท้ายแล้วมาถามผมตอนนั้นแล้วมันไม่ได้ตอบอย่างเงี้ยต้องเอาไว้รอถามไลฟ์ครั้งหน้านะครับ ส่วนถ้าเกิดคนไหนที่ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าคำถามนั้นเป็นสิ่งที่เร่งด่วนแล้วจะต้องได้คำตอบเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไปโรงพยาบาลครับไม่ต้องถามในยูทูบแล้วครับถ้าเร่งด่วนขนาดนั้นต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับอืมดังนั้นคำถามที่ถามผมในยูทูบเนี่ยจะต้องเป็นคำถามที่ไม่เร่งด่วนนะครับไม่ใช่แบบถามวันนี้แล้วต้องได้คำตอบตอนนี้นะครับหรือแบบมีคนในครอบครัวนอนไอซียูอยู่แล้วต้องได้คำตอบตอนนี้ อย่างงั้นคุณต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษาอยู่แล้วนะครับเราไม่ใช่ช่องทางที่จะต้องถามคำถามเร่งด่วนได้แล้วก็ถ้าส่งมาให้ผมตอบส่วนตัวเนี่ยผมก็จะไม่ตอบส่วนตัวนะมันจะมีบางกรณีเท่านั้นที่ผมพิจารณาแล้วว่าตอบส่วนตัวได้แล้วที่สำคัญคือถ้าผมตอบส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมจะตอบตลอดไปนะครับดังนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะมันคือความเป็นส่วนตัวของผมนั่นแหละนะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมตอบของคุณเสร็จปุ๊บแล้วคุณส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีคำถามต่อเนื่องเรื่อยๆ ระหวังผมจะตอบก็น่าจะหวังผิดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยส่งคำถามมาถามผมเป็นการส่วนตัวจะเคยสังเกตว่าผมตอบแป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นผมจะไม่ตอบอีกเลยอาจจะเปิดอ่านแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับหรือบางทีไม่เปิดอ่านเลยนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับหลักๆนะครับสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดนิ่วในไตอันเนี้ยผมเคยทำเรื่องคลิปนิ่วในไตไปแล้วนะครับต้องไปลองดูคลิปนั้นนะครับที่แน่ๆคือมีปัจจัยทางด้านกรรมพันธุ์นะครับ ปัจจัยทางด้านการดื่มน้ำที่น้อยเกินไป
นะครับบางคนกินวิตามินซีเยอะเกินไปกินโปรตีนที่เยอะเกินไปมันก็จะเป็นนิ่วได้นะครับนี่คือเป็นปัจจัยหลักๆนะครับแต่ว่ารายละเอียดนั้นต้องไปฟังในคลิปเรื่องนิ่วในไตนะครับเวลาผ่าผมรู้สึกอะไรบ้างผมไม่ได้เป็นคนผ่าตัดด้วยตัวเองนะครับดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่จริงๆตอนที่เข้าช่วยการผ่าตัดก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกันนะครับ กระดูกสันหลังคดแค่ไหนควรผ่าตัดที่ควรผ่าตัดแน่ๆคือกระดูกสันหลังคดที่มันไปกดการกดเบียดอวัยวะภายในเช่นเส้นเลือดหรือว่าปอดอย่างเงี้ยนะครับในกรณีนั้นต้องผ่าตัดแน่ๆนะครับถ้านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คุณหมอเขาพิจารณาว่ามันจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่ามันคดจนกระทั่งเรามีปัญหาทางด้านการปวดเรื้อรังนะครับหรือว่าท่าทางการเดินมันผิดปกติอย่างเงี้ยอาจจะต้องผ่าตัดนะครับ ส่วนว่าจะผ่ายังไงผ่าครั้งเดียวแล้วหายเลยไหมอันนั้นต้องไปถามคุณหมอเพราะว่าบางกรณีมันผ่าครั้งเดียวไม่ได้นะครับอาจจะต้องผ่าหลายครั้งกว่ากระดูกสันหลังมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับแล้วมันไม่ได้ผ่ากันง่ายๆนะครับกรณีนี้คือต้องถามคุณหมอแล้วฟังคุณหมอเลยนะครับว่าเขาแนะนำการผ่าตัดแบบไหนอย่างไรกี่ครั้งนะครับเรื่องพวกนี้ถามผมไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังดังนั้นเนี่ยจะตอบได้แค่นี้แหละครับ อืมความรู้ทางด้าน LGBTQ คือเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่หาความรู้ได้ลำบากหน่อยนะครับส่วนใหญ่คนก็จะไปฟังตามๆกันมาแล้วก็ไปฟังอ่ารุ่นพี่ที่เขาเคยเทกฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยมันก็บางอย่างมันก็ถูกนะบางอย่างมันก็ผิดบางอย่างมันก็ไปมั่วกันเอาเองคือเอายามาปนกันหลายๆอย่างอย่างเงี้ยนะครับบางคนแบบอ่า เดี๋ยววันนี้ถ้าในคลิปนั้นผมอาจจะพูดชื่อการค้าบ้างเพราะว่าบางคนอาจจะลองอย่างกิน Estrofen เปลี่ยนไป Procanova เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยหรือบางคนไปเอายาคุมธรรมดามากินได้ไหมกิน Yasmin พวกนี้ได้ไหม Diane-35อะไรพวกนี้ได้ไหมคือคำตอบคือไม่ได้นะครับกินไอ้พวกนั้นไม่ได้แล้วแบบกินปนกันกินแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้นะครับต้องตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็รอไปอย่างน้อยก็3 เดือนถึงจะดูว่าไอ้ที่กินอยู่เนี่ยมันได้ผลแค่ไหนนะครับ ส่วนบางคนก็อันตรายแล้วกว่าเดิมคือไปเอาแบบฉีดมาใช้นะครับก็เดี๋ยวไว้พูดในคลิปเต็มนั่นแล้วกันนะครับว่าแบบฉีดมันไม่ควรใช้เพราะอะไรนะครับแล้วทำไมมันถึงมีปัญหานะครับพวกนี้ก็ต้องลองดูนะครับผ่าตัดมะเร็งปอดด้วยหุ่นยนต์มีข้อจำกัดอะไรไหมมีคือมันขึ้นอยู่กับว่าผ่าตัดยากมากน้อยแค่ไหนถ้ามันยากมากเนี่ยมันหุ่นยนต์ก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องเอาคนผ่าเข้าอยู่ดีถ้าผ่าแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนมันก็ต้องเอาคนเข้าไปผ่าอยู่ดีนั่นแหละครับคือเปิดหน้าอกตรงๆนั่นแหละครับ อืมแมกนีเซียมควรทานพร้อมกับซิงค์หรือเปล่าไม่ควรครับควรจะแยกกันทานเพราะว่า2องอย่างเนี้ยมันแย่งกันดูดซึมนะครับมัวแต่ไปฟังไลฟ์ของวันก่อนก็ฟังไลฟ์ของวันก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องรีบฟังเท่าไรหูดเป็นบ่อยผิดปกติไหมผิดปกติครับแต่ผิดปกติยังไงนั้นต้องไปตรวจดูนะครับว่ามันใช่หูดจริงๆหรือมันเป็นการติดเชื้อนะครับเพราะว่าการรักษาไม่เหมือนกันนะครับ มีการนอนหลับไม่หลับมาเป็นปีกินยานอนหลับก็ยังไม่หายต้องแก้ยังไงต้องแก้ด้วยการหยุดการนอนยานอนหลับก่อนนะครับหยุดยานอนหลับก่อนเลยนะครับคือวิธีในการแก้เนี่ยถ้าเราไปใช้ยานอนหลับเนี่ยมันเหมือนการแก้ที่ปลายเหตุแล้วสุดท้ายมันจะติดยานอนหลับแล้วก็ต้องเพิ่มยานอนหลับเข้าไปเรื่อยๆถ้าไม่เพิ่มมันก็จะนอนไม่หลับหรือถ้าหยุดกินมันก็จะนอนไม่หลับแต่วิธีก็คือมันต้องลดมาจนกระทั่งหยุดได้แล้ววิธีในการแก้ไขการนอนไม่หลับเนี่ย ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องไปดูคลิปนั้นซึ่งแน่นอนข้อแรกจะต้องตัดปัจจัยทางด้านความเครียดทุกอย่างออกไปให้หมดก่อนถ้ามีปัญหาทางด้านจิตใจต้องไปรักษาก่อนเลยซึมเศร้าวิตกกังวลความเครียดต้องเจอจิตแพทย์ก่อนถ้ากรณีที่เป็นหนักขนาดนอนไม่หลับนี้อย่ารักษาด้วยตัวเองเพราะมันทำไม่ได้นะครับต้องเจอจิตแพทย์ก่อนนะครับบางคนบอกว่าไม่เจอได้ไหมไม่ได้ครับถ้าท่านขนาดที่ใช้ยานอนหลับแล้วมันนอนไม่หลับเนี่ยแปลว่าปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ด้วยตัวเองแล้วอันนั้นคือต้องเจอจิตแพทย์100%ข้อที่2แน่นอนว่าจะต้องไปตรวจการนอนหลับด้วยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าข้อที่3จัดสิ่งแวดล้อมเรื่องการนอนหลับให้มันดีนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดให้ดีซึ่งผมสอนไว้แล้วในคลิปนั้นต้องไปฟังว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับและข้อที่4อันนี้สำคัญสุดๆเลยในขณะที่ท่านจะต้องการลดยานอนหลับเนี่ยมันจะมีการนอนไม่หลับเป็นปกติเราจะต้องทนกับมันให้ได้นะครับ ถ้าไม่กินยานอนหลับหรือลดขนาดลงมาแล้วนอนไม่หลับช่างมันไม่ต้องสนใจเราตั้งเวลาที่เราจะนอนเช่นเราต้องการจะนอน4ทุ่ม
นะครับแล้วเราต้องการจะตื่น6โมงเช้าให้ทำแบบนี้ทุกวัน4ทุ่มถึง6โมงเช้าถ้าลงไปนอน4ทุ่มแล้วมันไม่หลับช่างมันไม่ต้องสนใจนอนไปครึ่งชั่วโมงไม่หลับใช่ไหมลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ง่วงแล้วลงไปนอนถ้าไม่ง่วงทั้งคืนช่างมันไม่ต้องง่วงทั้งคืน6โมงเช้าลุกไปเลยนะครับลุกไปไม่ต้องสนใจว่าจะง่วงไม่ง่วงนะครับเราต้องการให้ง่วงลุกมา6โมงเช้าห้ามกินกาเฟอีนทุกชนิดนะครับ Pre-workout น้ำอัดลมนะครับเพราะว่ามีกาเฟอีนอยู่ในนั้นกาแฟชาไม่ต้องกินทั้งสิ้นอย่าให้มีกาเฟอีนในร่างกายเราแม้แต่น้อยเดียวให้มันเป็นศูนย์เลยคุณง่วงระหว่างวันใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรห้ามนอนด้วยห้ามนอนห้ามงีบห้ามนั่งเฉยๆไปทำอะไรก็ได้รอจนถึง4ทุ่มแล้วคุณค่อยเข้าไปนอนนะครับอย่างเงี้ยทำซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหลับได้เองคนเรามันไม่มีทางทนจนกระทั่งไม่หลับตลอดชีวิตได้มันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องหลับ แต่มันจะต้องเริ่มแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้แล้วจะต้องมีการยอมรับที่จะนอนไม่หลับด้วยนะครับหลายคนทนไม่ได้เดี๋ยวก็กลับไปกินยานอนหลับกินแล้วก็กินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันก็วนอยู่ในวงจรเดิมอะนะเป็นการติดยานอนหลับนะครับต้องแก้ตรงนี้นะครับวันนี้ถ้าคำถามเยอะผมจะไม่ได้อ่านทุกอันนะครับจะดูแค่บางอันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาผลอะไรสักอย่างมาให้ผมอ่านเนี่ยคำถามแรกก็คือคุณถามหมอที่คุณไปตรวจหรือยังนะครับถ้ายังกลับไปถามเขาก่อนนะครับอืมเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมจะเจอคำถามที่ว่าไปตรวจสุขภาพมาเจออันนั้นอันนี้ทำยังไงดีคำตอบก็คือคุณต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจดินะถามผมจะไม่มีข้อมูลที่ครบดังนั้นก็ตอบคุณได้แค่คร่าวๆส่วนมันจะถูกหรือไม่ถูกนั้นก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลไม่ครบแล้วจะให้ผมตอบให้มันถูกมันก็แหมเก่งเกินไปหน่อยแล้วต้องเดาต้องเป็นหมอดูเสียแล้วแบบนั้นนะครับอาพูดถึงก็มาเลยนี่บอกว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เงาที่ขั้วไตใหญ่ขึ้นไปตรวจสุขภาพมาคือตอบไม่ได้สิครับนะ ต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจมาดูซิว่ามันเป็นยังไงขั้วไตก็ต้องทราบก่อนว่าบริเวณนั้นมันมีอะไรบ้างก็มีเส้นเลือดนะครับ2เส้นเลือดแดงเข้าไปที่ไต renal artery แล้วก็มีเส้นเลือดดำออกมา renal vein แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองบริเวณนั้นซึ่งส่วนใหญ่มันไม่ควรจะเห็นอันที่3ก็จะมีท่อนำปัสสาวะนะครับแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่อยู่ตรงนั้นเช่นเนื้องอกดังนั้นการที่มันจะใหญ่ขึ้นได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ไอ้อวัยวะพวกเนี้ยหรือเนื้องอกอะไรที่อยู่แถวนั้นน่ะมันโตขึ้นด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาก็ตามซึ่งผมก็สามารถตอบได้แค่นี้มันต้องไปถามคุณหมอว่าเฮ้ยอะไรที่มันผิดปกติตรงนั้นนะครับถึงจะสามารถตอบได้นะครับเจอ H. pylori ควรให้ภรรยาไปตรวจด้วยหรือเปล่าอ่าสามารถตรวจได้ครับสามารถตรวจได้แต่ว่าจะต้องรักษาหรือเปล่านั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอาการเนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำให้รักษาเท่าไรนะครับ แล้ว H. pylori มันเป็นยังไงรักษายังไงมีสูตรกี่สูตรนะลองไปฟังคลิปซึ่งผมเคยทำไปแล้วเรื่อง H. pylori นะครับ Normal saline ใช้ล้างแผลฆ่าเชื้อโรคได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ Normal saline ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ครับน้ำหอมของอะไรวันนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยครับตรวจการนอนหลับได้ที่โรงพยาบาลครับต้องลองติดต่อไปว่าโรงพยาบาลไหนมีตรวจนะครับเช่นจุฬารามาศิริราชพระมงกุฎพระราม9 B&H อ่า World Medical Medpark อะไรอีกอะบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวชอย่างเงี้ยมีแต่ถ้าโรงพยาบาลอื่นๆซึ่งผมไม่แน่ใจเนี่ยก็ต้องลองโทรไปถามที่โรงพยาบาลว่ามีหรือเปล่านะครับอืมอันนี้อะไรพาหะทาลัสซีเมียถือว่าเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าก็บอกคุณหมอทุกครั้งที่ไปตรวจก็ได้ถ้าเป็นพาหะจริงๆเนี่ยเราจะไม่มีโลหิตจางนะครับแต่ถ้ามันเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยจะมีโลหิตจางดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเป็นพาหะทาลัสซีเมียแล้วมีโลหิตจาง ต้องไปหาเหตุผลอื่นที่ทำให้โลหิตมันจางนะครับแล้วเป็นพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยจำเป็นจะต้องบอกเวลาที่เราแต่งงานแล้วจะมีลูกอย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลทำให้ลูกเป็นทาลัสซีเมียจริงๆเลยก็ได้ดังนั้นต้องมีการตรวจทั้งตัวคุณแล้วก็สามีนะครับอืม
เคยดูหนัง Tutsi หรือเปล่าไม่เคยครับนี่อะไร Tutsi ที่ผมไม่เคยดูนะอ้อไหนๆเราก็เล่ามาถึงตรงนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคนแรกในโลกหรือไม่ก็คนแรกๆในโลกเลยอะที่ใช้ฮอร์โมนในการเปลี่ยนเพศเนี่ยแล้วก็ใช้คำพูดว่า transgender เนี่ยคือใคร เขาเป็นหมอคนหนึ่งแหละ เป็นหมอเยอรมันนะครับที่มาอเมริกาแล้วก็สุดท้ายได้เป็นสัญชาติเยอรมันเยอรมันอเมริกันนะครับแล้วเขาก็แต่งงานด้วยนะคนนี้อายุ100กว่าปีอะกว่าจะตาย101ปีมั้งเขาทำ3ศาสตร์พร้อมกันเป็น endocrinologist คือหมอทางด้านต่อมไรท่อ sexologist ดูแลเรื่องเพศแล้วก็เป็น gerontologist คือดูแลเรื่องอายุที่มันเยอะขึ้นผู้ป่วยสูงอายุพวกเนี้ยนะครับคนนี้แหละ คือเขาก็ชื่อแฮร์รี่เบนจามินนะเป็นหมอคนแรกๆเลยที่ใช้ฮอร์โมนในการรักษาคนข้ามเพศคือตอนนั้นเขาไปเจอคนที่เป็นเพศชายแหละเขาต้องการเป็นเพศหญิงนะครับแล้วสมัยก่อนยังไม่มีคำว่า transgender แล้วยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับหมอคนนี้ก็ประเมินแล้วก็ใช้ฮอร์โมนชื่อ Primaline ในตอนนั้นซึ่งเป็นเอสโตรเจนตัวหนึ่งนั่นแหละในการรักษาอืมประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณคุณณไทยนะครับที่สนับสนุนมานะครับไทยจะไปบอลโลกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับหมุนแขนมีเสียงดังกึกๆที่กระดูกหัวไหล่มีวิธีรักษาหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูเลยว่ามันมีเส้นเอ็นเส้นไหนที่มันมีปัญหาตรงบริเวณนั้นนะครับมันก็มีหลายเส้นเอ็นที่อยู่ตรงนั้นนะอืมต้องลองไปให้หมอเขาตรวจดูก่อนบางทีเนี่ยสิ่งที่เราเจอบ่อยๆนะครับคือกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังมันอ่อนแอแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะเหตุนี้นะบอกไปก่อนนะมันอาจจะเป็นเหตุอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเหตุที่เราเจอบ่อยคือกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังตรงเนี้ยมันอ่อนแอพอมันอ่อนแอเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้ออื่นๆที่มันแข็งแรงกว่าดึงแล้วก็เกิดเสียงกึกๆพวกนั้นได้หรือบางทีก็เป็น shoulder impingement syndrome คือเป็นเส้นเอ็นตรงเนี้ยมันโดนหนีบนะครับซึ่งก็ต้องไปตรวจอยู่ดีแต่ถ้ามันเป็นที่ไหล่หลังมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วล่ะก็วิธีแก้ให้ไหล่มันไม่กึกๆเนี่ยคุณลองไปหากำแพงอันหนึ่งแล้วเอาหลังพิงกำแพงเอาหัวให้แนบกับกำแพงหลังไหล่ชิดกำแพงแล้วทำมือแบบนี้ขึ้นอยู่ว่าไหล่ข้างไหนเป็นก็ทำทั้งสองข้างแล้วกันเอาข้อศอกชิดกำแพงแบบนี้นะครับแล้วยกขึ้นไปตรงๆอย่างงี้ให้มือข้างหลังทั้งมือแนบกับกำแพงตลอดเวลายกขึ้นไปตรงๆจนกระทั่งนิ้วโป้งมันติดกันอย่างงี้นะช้าๆแล้วให้แขนมันแนบกับกำแพงตลอดเวลานะครับ ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเซตละ10ทีหรือทำ20ทีเลยก็ได้ผมบอกเลยนะว่าแค่10ทีคุณก็จะเมื่อยมากๆแล้วถ้าคุณทำถูกต้องถูกต้องหมายความว่าทุกส่วนของแขนจะต้องติดกับกำแพงตลอดเวลาไม่ใช่ว่าทำสักพักแล้วมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้ไม่ได้นะมันต้องอย่างงี้ตลอดเวลานะครับแล้วบอกไว้เลยว่าท่าเนี้ยยากถึงแม้มันจะดูง่ายก็ตามนะครับไปลองดูแล้วกันถ้าคุณเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อไหล่หลังมันไม่ค่อยแข็งแรงทำวิธีนี้ก็หายนะครับขอบคุณคุณพอลนะครับที่สนับสนุนมานะครับ อืมนั่งทำงานปวดหลังตรงกลางส่วนล่างบางครั้งมีอาการปวดเมื่อก้มหน้าคือหมอนรองกระดูกทับเส้นไม่น่าใช่นะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นจากการที่คุณนั่งแล้วก็มันเป็นการงอหลังแล้วตัวซัปพอร์ตหลังมันไม่ค่อยดีอาจจะต้องเอาหมอนมารองตรงบริเวณหลังส่วนล่างที่มันเป็นรอยหว่ำลงไปนั่นน่ะครับน่าจะช่วยได้มากกว่าแล้วก็แน่นอนคือนั่งๆสักพักเนี่ยลุกมายืนบ้างนะครับลุกมาเปลี่ยนอิริยาบถหมุนไปหมุนมาบ้างนะครับจะดี ไอหลังนอนราบเหมือนกับพวกมีเสมหะของเหลวกระตุ้นให้การไอต้องดูแลอย่างไรพวกนี้ถ้านอนราบลงไปปุ๊บแล้วไอเลยเนี่ยกรดไหลย้อนแน่นอนนะครับเกือบจะ100%เลยด้วยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มากับกรดไหลย้อนคือเป็นเรียกว่าเป็นไส้เลื่อนของกระบังลมนะครับอืมมันไม่ใช่ของกระบังลมของกระเพาะเนี่ยมันเลื่อนผ่านกระบังลมขึ้นมาเราเรียกว่า hiatal hernia นะครับซึ่งมันจะทำให้มีการกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนกรดไหลย้อนแก้ไขยังไง ไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนผมนะครับ เพราะว่ามันมีวิธีรักษาให้มันหาย การกินยาอย่างเดียวไม่ได้ช่วยอะไรนะครับบอกไว้ก่อนเลย ผ่าเนื้องอกมดลูกมาอยากออกกำลังกายเมื่อไหร่กลับไปวิ่งได้ต้องใช้เวลานานกี่เดือนเอ่อส่วนมากเนี่ยออกกำลังกายที่มันหนัก
หน่อยเนี่ยว่าต้องประมาณสักเดือนหนึ่งอะนะครับก่อนหน้านั้นอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้แล้วก็อย่ายกของหนักนะครับถ้าสามารถทำ Kegel exercise ได้คือการขมิบนะครับก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับนี่ถ้าง่วงระหว่างวันด้วยนี่แปลว่าคุณนอนไม่ค่อยหลับแล้วนะครับกลางคืนก็ไม่ค่อยนอนกลางวันมันก็เลยมานอนไงนะดังนั้นก็ต้องไปตรวจดูนะครับดูบอลไทยแข่งกับสิงคโปร์ดีแล้วครับใส่ปลั๊กนอนทุกวันเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ FC จากฟินแลนด์อ๋อดีเลยครับสวัสดีด้วยนะครับจากบอสตันแลนด์นะครับเราไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์แล้วผมก็ยังไม่เคยไปเลยนะจริงๆน่าจะไปเหมือนกันวิตามินซีวันละ1,200ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับไม่น่าเป็นอะไรครับยกเว้นว่าคุณเป็นนิ่วอยู่แล้วก็อย่าไปกินแล้วกันนะครับเชียงรายบ้านนอกคอกนาอ๋อเชียงรายนี่มันมีนาเยอะไหมครับผมก็ไม่เคยไปเที่ยวตรงที่มันมีนาอยู่นะครับแต่น่าสนุกดีเหมือนกัน จริงๆผมก็ชอบชีวิตแบบบ้านนอกเหมือนกันนะมีทีหนึ่งที่ผมไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปอาศัยอยู่บ้านชาวบ้านที่อ่าเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นบ้านที่สร้างมาจากไม้แล้วก็ยกพื้นสูงอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องครัวมันก็เหมือนกับรวมๆอยู่ในห้องที่เขานั่งกันน่ะยังใช้เป็นถ่านฟืนอยู่เลยนะครับถ่านฟืนแล้วก็หุงหาอาหารแบบนั้นน่ะ ห้องน้ำก็จะมีตุ่มอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้นฝาปิดตุ่มแล้วเราก็เอาสารส้มไปแกว่งให้มันตกตะกอนแล้วเราก็เอามาอาบนะชอบมากเลยนะครับแต่ว่าจะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันมียุงนะครับแล้วเราก็ต้องไปนอนในมุ้งนะครับยุงนี่เกลียดมากเลยนะครับแต่ตอนนั้นที่ผมไปก็ไปนั่งทำลายแหล่งเพาะยุงให้เขานะครับเพราะว่าเขาก็จะไม่ค่อยรู้ว่าตรงไหนมันมีบ้างนะครับผมก็ไปดูเลยมีกะลามีอะไรที่มันมีน้ำขังแล้วไปบอกตรงเนี้ยจัดการเสีย เอาทรายอาเบดมาใส่ไปในน้ำนะมันจะได้ยุงไม่โตนะครับอย่างเงี้ยนะครับพวกยางเก่าๆที่มันวางไว้ตรงนั้นแล้วมีน้ำขังเนี่ยยุงชอบมากเลยเราไปก็จับเทน้ำออกหมดคว่ำให้หมดอะไรเงี้ยเรื่องน้ำมันปลาควรสนใจที่ DHA EPA หรือเปล่าเพราะว่าจะมีบางยี่ห้อที่เคลมมาว่าน้ำมันปลา500มิลลิกรัมให้ EPA น่าไม่น่าใช่แล้วถ้า500มิลลิกรัมแล้วก็ให้ EPA DHA เนี่ย1,000มิลลิกรัมมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะน้ำหนักของมัน500มันจะน้ำหนักเท่ากับ1,000ได้ยังไงมันน้อยกว่าประหลาดเนาะแต่ว่ามันก็ควรคำนึงนะครับเพราะไอ้2ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวหลักๆเลยที่มีประโยชน์นะครับโอเมกา3ตัวอื่นก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นประโยชน์มากกว่าตัวอื่นแล้วก็มีการศึกษามากกว่าตัวอื่นนะครับมีผลอะไรกับการกินเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อไหมก็มีครับถ้าเกิดคุณกินเยอะหน่อยก็จะได้ผลมากหน่อยเท่านั้นเองนะครับเอ่อมีอะไรอีกดี ถ้ามันเป็นจากพืชเนี่ยก็จะมี ALA อะนะครับที่คุณจะกินก็ได้แต่ว่า EPA DHA เนี่ยจะมีการศึกษามากกว่าแล้วก็ได้ผลมากกว่าดังนั้นถ้าเป็นผมก็จะกินไอ้2ตัวเนี้ยแหละนะครับวันนี้ใส่แว่นหน้าตาประหลาดใช่ไหมครับไม่เคยแปลกไม่ค่อยเคยเห็นโควิดรอบที่3อยู่608 2รอบแรกอาการน้อยเหลือขีดเดียวไป3-4วันรอบนี้5-6วันแล้ว12ขีดอยู่ไม่ต้องสนใจเรื่องขีดนะครับดูแค่อาการอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนโควิดระบาดแล้วไม่ต้องตรวจซ้ำนะครับ ชีวิตเดินไปมาไม่เหนื่อยไม่ต้องหาหมอแล้วครับถ้ามันผ่านไปนานขนาดนั้นเรารอให้มันหายเองก็ได้ครับ libido ต่ำทำยังไงไม่แข็งตั้งแต่เช้าอายุ50อ่ามันมีหลายอย่างนะอย่างแรกคุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าแก้หรือยังถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันแล้วคุณคุมมันไม่ดีนะไม่มีทางที่คุณจะมี libido ขึ้นมาได้คุณต้องแก้ไขมันให้100%เต็มก่อนแล้วถ้าไม่เคยตรวจนะครับอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีโรคประจำตัวต้องไปตรวจก่อนนะครับนั้นนี่ประเด็นแรก ถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวและคุณรักษาได้ดีทุกอย่างแล้วให้ลองดูที่ยาที่กินอยู่ยาบางตัวทำให้ libido น้อยลงจริงๆเขาเรียกอะไรอ่า libido เนี่ยมันแปลว่าความต้องการทางเพศนะจริงๆมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่แข็งความแข็งกับความต้องการทางเพศมันไม่ใช่ของอย่างเดียวกันนะคุณอาจจะมีอารมณ์ทางเพศแต่คุณไม่แข็งก็ได้นะครับทีนี้คุณต้องไปดูที่ยาที่คุณกินถ้ามียาตัวที่ชื่อว่า Beta Blocker อยู่เนี่ย เช่น propranolol atenolol metoprolol nebivolol carbidiol อะไรเงี้ยที่ลงท้ายด้วย -ล ทั้งหลายแหละพวกเนี้ยอาจจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงนะครับดังนั้นอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอว่าลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม
อย่างไรก็ตามถ้าคุณมีโรคหัวใจอยู่ด้วยคุณจะต้องกิน Beta Blocker คุณไม่กินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นยาที่มีประโยชน์สูงที่สุดในการป้องกันโรคหัวใจในกรณีนี้นะครับงั้นระวังไว้ให้ดีไม่ใช่ว่าผมบอกว่าให้คุณลองเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นแต่คุณมีโรคหัวใจอยู่คุณจะขอหมอไม่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณอาจจะตายคาอกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมีโอกาสมาฟื้นแข็งอีกต่อไปเลยก็ได้นะต้องระวังตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดคุณไม่มียาตัวที่มันมีปัญหาแล้วอ่ายาตัวอื่นที่อาจจะมีปัญหาได้เช่นยารักษาต่อมลูกหมากโตทุกตัวทุกตัวนะครับอาจจะมีผลอาจจะต้องไปเปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่งน้ำหนักตัวที่เกินก็อาจจะมีผลเพราะว่าน้ำหนักตัวที่เกินมันสร้างเอสโตรเจนเยอะนะจากไอ้พวกไขมันพวกเนี้ยที่จะสร้างดังนั้นคุณต้องทำให้น้ำหนักตัวเป็นปกติก่อน การนอนหลับของคุณปกติหรือยังมีหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าถ้ามีต้องแก้ไขแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกที่ใช้สารเสพติดทุกชนิดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่กัญชากระท่อมบุหรี่เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยาอียาไอซ์ยาทุกอย่างถ้าคุณใช้อยู่ก็ต้องเลิกเสียไม่ฉะนั้นก็ไม่หายนะครับและตรวจทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหาจิตใจก็ดีทุกอย่างปกติหมดทุกอย่างชัวร์นะตรวจแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนยาแล้วไม่หายไอ้อย่างเงี้ย ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วว่าอาจจะต้องใช้ยาบางตัวนะครับอืมก็คุณก็คงรู้นะพวก Viagra Cialis พวกเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องไปใช้ยากลุ่มพวกนั้นดูนะครับฤทธิ์สีดวงระยะ2วิ่งออกกำลังกายได้ Estrogel ทาตั้งแต่หลังตัดมดลูกแล้วควรทาต่อไปจนถึงอายุเท่าไรคุณทาไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะหยุด ก็แนะนำว่าจะต้องตรวจมวลกระดูกด้วยเพราะว่าผู้หญิงเมื่อหมดประจำเดือนมันก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้วแล้วใช้ Estrogel อยู่เวลาที่คุณหยุดใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับคุณมีภาวะหมดประจำเดือนขึ้นมานะครับดังนั้นหลังจากนั้นก็จะมีภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายก็ตรวจนะครับถ้าจะหยุดนะแต่ว่า Estrogel เนี่ยก็ต้อง อ่าคือผู้หญิงที่ได้ Estrogen เยอะๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมใช่ไหมดังนั้นคุณก็จะต้องมีการตรวจมะเร็งเต้านมคัดกรองอยู่เรื่อยๆนะครับEstrogel เนี่ยอีกอย่างหนึ่งสำหรับผู้ชายที่จะแปลงเพศเป็นผู้หญิงแล้วจะใช้ Estrogel เนี่ยนะครับมันจะต้องทาบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนเช่นก้นด้านบนนะครับหน้าท้องท้องแขนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเวลาทาเนี่ยมันจะมีไม้มาให้อันหนึ่งนะครับไม้เนี่ยมันก็จะบอกเราว่าเฮ้ยทาเท่าไร1ไม้มันมีขีดของมันอะ1 2 3 4ไม้ได้แค่นั้นนะมันไม่เกินนั้นหรือจะทาแขน2ข้างก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ไปวัดระดับ Estrogen เอาให้มันพอดีนะครับแต่ที่แน่ๆอย่าทาบริเวณเต้านมนะครับเพราะว่าคือถึงแม้มันจะเป็นผิวอ่อนก็ตามทาบริเวณนั้นเนี่ยเขาคิดว่ามันมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วคุณไปทาที่นมมันก็มีโอกาสจะกลายเป็นมะเร็งเต้านมส่วนไอ้ตรงเนี้ยจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่าไปทาที่อื่นดีกว่าไหมในเมื่อมันมีโอกาสเกิดได้นะครับแล้วทาแล้วไม่ต้องถูไม่ต้องนวดด้วยนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรคือทาป้ายไปทีเดียวจบเลยนะไม่ต้องอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับอืมอันนี้ เรื่องระหว่างของถูกที่มีความเสี่ยงที่ยังไม่แน่ชัดส่งผลต่อสุขภาพไหมวิจัยยังไม่แน่ชัดกับของแพงที่ปราศจากความเสี่ยงเลยเลือกของแพงสิครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นของที่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นผมก็จะไม่เลือกสักอย่างนะครับเช่นสมมุติว่าคุณกำลังอยากได้ยาตัวหนึ่งนะครับยาอันหนึ่งผลิตจากอินเดียยาอันหนึ่งผลิตจากอเมริกา2ตัวนี้คือยาตัวเดียวกันแล้วยาอินเดียนี่คุณไม่แน่ใจแต่มันราคาถูกมากเลยยาอเมริกาแม่งแพงแน่ๆเลยแต่คุณภาพมันเจ๋งชัวร์ๆถ้าคุณไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องกินสักตัว นะครับไม่ต้องไปหาเอามากินอะไรเงี้ยเช่นแบบเฮ้ยมันเป็นยาที่เล่นกล้ามนะเดี๋ยวมึงใช้อย่างอื่นดีกว่าไหมอย่าไปใช้ไอ้2ตัวนี้ซึ่งคุณไม่แน่ใจมันแพงถ้ามีตังค์จ่ายอะตามสบายแต่ถ้ามันไม่ชัวร์แล้วจะไปใช้ของราคาถูกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มถูกไหมครับแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้อะจำเป็นจริงๆอะต้องใช้แล้วมันยาไม่มีตังค์จริงอะคุณก็ต้องไปเลือกใช้ยาตัวถูกแต่ก็ต้องคิดไว้ในหัวเสมอว่ามันอาจจะไม่ชัวร์นะอา ถ้าคุณมีทุนทรัพย์หรือว่าแบบสามารถจ่ายได้ก็แน่นอนเอาตัวแพงไว้ก่อนนะครับการใช้กระท่อมเพื่อลดปวดไม่แนะนำนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเป็นไงได้ดูข่าวได้ดูอะไรพวกนี้ไหมครับเด็ก10 ขวบเมากระท่อมมาอย่างเงี้ย
เออนะเจอบ่อยอย่าเลยนะครับผมไม่แนะนำนะกระท่อมลูกสาวเรียนพยาบาลตอนนี้อยู่ใน Clinical ที่โรงพยาบาลก็เป็นห่วงว่าจะเอาเชื้อโรคเข้าบ้านควรให้กำลังใจอย่างไรถ้าเป็นห่วงเสียขนาดนั้นเนี่ยก็เอาชุดพยาบาลเนี่ยซักที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับกลับมาบ้านถึงบ้านปุ๊บก็อาบน้ำเลยแค่ง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรผมเสียอีกเวลาเจอคนไข้ถ้าช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยแล้วผมต้องไปโรงพยาบาลดูแลคนไข้โควิด สิ่งที่ผมทำก็คือมาถึงในรถปุ๊บจริงๆมีชุดที่ผมใส่เป็นสครับเนี่ยก็ให้โรงพยาบาลซักผมก็ไม่เอากลับบ้านนะครับชุดที่อยู่ข้างในผมก็จะมาถึงรถเนี่ยตรงรองเท้าเผื่อจะเหยียบอะไรมาแล้วก็เอายาฆ่าเชื้อพ่นกลับมาบ้านก็ถอดเสื้อซักอาบน้ำเลยนะครับนิ่วในกรวยไตแล้วใส่สายฉี่ออกมาตอนนี้6เดือนแล้วยังไม่เอาออกเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรครับทำตามที่หมอเขาบอกอะดีแล้วล่ะครับ ข่าวผู้หญิง64เสียชีวิตในห้องซาวนาผิวไหม้หมดเลยแต่เขาอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นอันนี้ก็เวอร์ไปแล้วนะครับอยู่ขนาดนั้นไม่น่าดีนะครับ ADHD มีผลกับสมองเด็กไหมครับมีครับผลดีครับไม่ใช่ผลเสียสะโพกเสื่อมมีวิธีดูแลอย่างไรออกกำลังกายแบบไหนได้บ้างแบบที่มันไม่เจ็บได้ทุกแบบเลยครับน้องที่ทำงานผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงกินยาคุมจนหน้าอกขึ้นแล้วก็เหมือนคนเบลอๆตอนทำงานนะแปลว่าเยอะเกินไปแล้วนะครับเอ่อพอ พอโรงผลิตงานก็ยังผลิตก็ยังผิดเหมือนเดิมไม่รู้เกี่ยวกับยาที่เขากินไหมเกี่ยวเมายา Estrogen กินเยอะก็ไม่ได้นะครับถ้ากินเยอะก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะคน Estrogen เยอะๆเนี่ยมีปัญหาเยอะเหมือนกันดังนั้นเราต้องให้ระดับฮอร์โมนมันโอเคนะครับถ้าอยู่ๆไปกินแล้วไม่ไปตรวจเลยไอ้เนี่ยพวกนี้แหละจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคนพวกนี้เขาอยากจะได้หน้าอกใหญ่ๆงั้นก็กะว่าจะกินเข้าไปเยอะๆเลยกะว่ากินเยอะแล้วหน้าอกใหญ่เยอะมันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มันแล้วแต่คนตอบสนองบางคนก็กินปุ๊บหน้าอกมันก็จะใหญ่ขึ้นมามากกว่าคนอื่นแต่ว่าหน้าอกเนี่ยกว่ามันจะใหญ่ก็โน่นประมาณ3-6เดือนเต็มที่ก็2-3ปีนะครับถ้าเกิน3ปีแล้วมันก็ไม่ใหญ่กว่านั้นแล้วนะครับหรือถ้าเกิดกินมาแค่เดือนเดียวแล้วกะว่าหน้าอกมันจะใหญ่ตู้มเลยเป็นไปไม่ได้นะครับนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกินไปเดือน2 เดือนไม่เห็นมันเห็นผลเรื่องหน้าอกแล้วก็กินเพิ่มเข้าไปได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับอันตรายเสียเดิมมากกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็พวกคนที่เขาไปฟังมาว่า ใช้ Estrogen นะครับแล้วก็ผสม Progesterone เข้าไปจะทำให้หน้าอกมันดูธรรมชาติขึ้นไม่จริงนะครับก็อย่าไปหาทำนะครับไม่งั้นก็จะเกิดเรื่องขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับเจอลูกค้าถุยน้ำลายเข้าหน้าโอ้โฮอย่างงี้ต้องแจ้งตำรวจแล้วครับทำอะไรไม่ได้ถ้าเขาเป็นโรคอะไรจะติดไหมถ้าโดนหน้าเฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนตาเนี่ยเป็นได้นะครับต้องไปตรวจด้วยนะครับจริงๆมันไม่ควรจะถุยน้ำลายนะสมัยเนี้ยอืม ลองแล้วข้อศอกไม่ชิดฝาทำบ่อยจะชิดฝาไหมก็ต้องลองทำไปเรื่อยๆนะครับอืมอาการปวดส้นเท้าเรื้อรังต้องไปตรวจว่าปวดส้นเท้ามันเกิดจากอะไรก่อนนะครับถ้าปวดส้นเท้าที่คุณว่าเนี่ยมันเป็น plantar fasciitis หรือรองช้ำเนี่ยผมเคยสอนวิธีไปแล้วคุณเอาขวดมาอันหนึ่งใส่น้ำเย็นเอาไปแช่แข็งให้มันเป็นน้ำแข็งมาแล้วก็เอาเท้าที่ข้างที่เป็นเหยียบตรงนั้นแล้วก็ถูไปถูมานะครับมันก็จะดีขึ้น ลูก4 ขวบ 5 เดือนชอบป่วยมีน้ำมูกบ่อยเอ็กซเรย์ต่อมอะดรีนอยด์โตจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีอาการภูมิแพ้เยอะจนกระทั่งหยุดหายใจในขณะหลับอะควรต้องผ่านะครับประจำเดือนหาย5 เดือนแล้วต้องทำยังไงถึงมาปกติต้องไปตรวจก่อนว่ามันเพราะอะไรถึงไม่มานะครับถ้ายังไม่ทราบสาเหตุเราก็ตอบไม่ได้ว่าต้องทำยังไงนะครับบางคนเป็นโรคถุงน้ำในรังไข่ก็ได้บางคนก็กำลังหมดประจำเดือนก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้ต้องไปดูนะครับ หรือบางคนเครียดมากบางคนผอมมากอย่างเงี้ยประจำเดือนก็หายได้นะครับอย่างถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งมาราธอนหญิงหรือว่าพวกที่ออกกำลังกายทุกวันหรือแบบเอ่อออกกำลังกายตามเบเบ้ทุกวันเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าประจำเดือนไม่มาแง่ๆเลยนะครับอันนี้คือไม่รู้นะครับว่าเอ่อน้องเบเบ้เขาเป็นยังไงบ้างแต่ให้ผมเดานะเบเบ้เนี่ยบอกได้เลยว่าประจำเดือนมีปัญหาชัวร์100%ส่วนจะไม่มานานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ดูจากท่าทางแล้วก็มวลกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันที่หายไปเนี่ยผมว่าน้องเบเบ้เนี่ยต้องไม่มีประจำเดือนมานานอะหลายเดือนแน่
ส่วนจริงหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะตอบไม่ได้เราตอบแทนเขาไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเบเบ้เนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องของมวลกระดูกนิดหนึ่งนะครับถ้าประจำเดือนไม่มานานๆนะนี้เราไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับถ้าเขาถามผมนะผมก็บอกอย่างงี้ให้เขาฟังนะครับอาจจะต้องไปดูนิดหนึ่งนะครับเพราะไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายแล้วเฮ้ยกระดูกมันจะแข็งแรงไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะครับ นอกจากยุงในห้องน้ำตุ๊กแกตัวอย่างเบิ้มเลยน้ำก็เย็นเจี๊ยบบรรยากาศที่บ้านนาของเราผมก็ชอบนะคือยุงเนี่ยผมไม่ชอบตุ๊กแกเนี่ยผมชอบเพราะมันน่ารักดีนะครับน้ำเย็นเจี๊ยบเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่ามันอาบแล้วมันมันดีนะครับผมนี่เป็นคนประหลาดอย่างหนึ่งมั้งชอบความลำบากลำบนคนอื่นเขาไม่ชอบกันนี่เพี้ยนหรือเปล่าไม่รู้นะครับน้ำเย็นดีผมเคยไปตอนไปเที่ยวอืม ตอนนั้นไปอะไรอะภูเรือแล้วขึ้นไปนอนบนบ้านข้างบนที่มันเป็นบ้านไม้อะนะครับแล้วมันก็หนาวมากแล้วผมก็จะไปอาบน้ำปรากฏว่าไม่มีน้ำอุ่นเออแล้วไม่มีน้ำอุ่นไม่พอไอ้น้ำที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันเย็นใช่ไหมครับไม่ใช่เย็นธรรมดามันไหลแบบเอื่อยๆด้วยอะนะครับไหลเอื่อยๆด้วยมันไม่ใช่ไหลถ้ามันแรงๆเนี่ยใช่ไหมยังเข้าไปปุ๊บหนึ่งอาบน้ำเสร็จก็เรียบร้อยแล้วไอ้นี่ไหลเอื่อยๆ แต่ผมก็อาบนะอาบแล้วไม่ใช่อาบแบบเฉยๆสระผมด้วยนะครับก็สระเสร็จแล้วเข้ามานอนในห้อง heater ก็ไม่มีลมมันก็แทรกเข้ามาตามไอ้ร่องไม้ที่มันเป็นบ้านไม้ข้างในเราก็มีแต่ผ้าห่มกับถุงนอนก็ไปซ่อนม้วนตัวเป็นโดนัตอยู่ในถุงนอนนะครับก็สบายดีนะครับชอบมันดีนะครับผู้สูงอายุที่มีบันเนียนปล่อยไปเรื่อยๆนอกจากมันลำบากแล้วจะมีผลร้ายแรงอะไรอย่างอื่นไหมจำเป็นต้องผ่าตัดหรือรักษาอย่างไรปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะปวดครับแล้วมันก็จะกดโดนบริเวณรองเท้าเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเป็นรุนแรงก็แนะนำว่าผ่าดีกว่านะครับจะได้หายนะครับโรค Reiter ให้อะไรนะความรู้เกี่ยวกับโรค Reiter Syndrome Reactive หน่อยได้หรือเปล่าม่านตาอักเสบขึ้นมาตอนนี้ทาน Imuran มั้งเช้าเย็น Methotrexate 5เม็ดต่อวีกอืม Reiter เนี่ยมันก็เป็นโรคที่มันมีการอักเสบได้หลายๆอย่างนะเช่นม่านตาอักเสบหรือเส้นเอ็นบริเวณที่มันไปเขาเรียกอะไรไปเกาะอยู่กับกระดูกอะอักเสบเราเรียกว่า enthesitis นะครับแล้วก็อาจจะมีท่อปัสสาวะอักเสบได้นะครับหรือบางคนมีอวัยวะเพศที่อักเสบก็ได้ขาตรงปลายเท้าผิวหนังมีปัญหาก็ได้เหมือนกันพวกนี้เนี่ยคือเราจะต้องใช้ยากดภูมิมันทำได้แค่อย่างเดียวเลยมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องใช้ยากดภูมิแล้วก็รอ ให้มันดีเราต้องมีการปรับยากดภูมินะครับ Imuran เนี่ยมันเป็นยาชื่อว่า Azathioprine ตัวนี้เนี่ยอืมก็ผลข้างเคียงของมันก็คือแน่นอนมันกดภูมิชัวร์ๆอยู่แล้วต่อมาคือเราก็ต้องระวังถ้าเราเป็น Gout เนี่ยอย่าไปหายามากินเองบางคนไปเอายามากินเองเช่นยา Febuxostat ยา Allopurinol พวกเนี้ยกินกับยา Imuran เมื่อไหร่แล้วก็มันจะเกิดภาวะไขกระดูกหยุดทำงาน และอันตรายมากคุณอาจจะตายได้เลยนะครับดังนั้นต้องระวังมากๆถ้าเป็นเกาต์ขึ้นมาต้องไปบอกหมอที่เขาให้ Imuran เสมอเพราะว่าหาคนอื่นไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่ากินยาตัวนี้คู่กับ Imuran ไม่ได้นะครับถ้าจะกินก็ต้องขนาดต่ำที่สุดแล้วต้องปรับ Imuran ลดลงมาด้วยนะ Methotrexate นี่มันเม็ดละ2.5มิลลิกรัมถ้ากิน5เม็ดก็นะน่าจะโอเคอยู่ไม่ได้มีอะไร5เม็ดก็เท่าไรอะ2.5มิลลิกรัม10มิลลิกรัม12.5มิลลิกรัมก็กำลังกลางๆนะครับไม่ได้ถือว่าสูงหรือต่ำหรืออะไรเท่านั้นนะครับยังไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกเป็นกังวลนะคืออันเนี้ยก็ดูติดตามกับคุณหมอเขาก็พอนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าอาการของเรามันคุมได้หรือยังนะครับถ้าคุมได้เขาก็จะคงขนาดยานี้ไว้จะยังไม่ลดนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาการเราดีคุมได้ไม่มีการอักเสบลดยาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ จะต้องคงขนาดยานี้ไปสักระยะหนึ่งอย่างน้อยก็3เดือน6เดือนพอแน่ใจว่า3เดือน6เดือนเนี่ยคุณไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นค่อยๆลดยาลงมาทีละน้อยนะครับถ้าเป็นผมจะลดยา Methotrexate ก่อนนะครับ Imuran มันไม่ค่อยน่าจะต้องลดเท่าไรแต่ Methotrexate เนี่ยบางคนย้ำว่าบางคนนะไม่ทุกคนนะจะมีปัญหาปอดอักเสบหลังจากกินไปนานๆนะครับแล้วที่สำคัญคือถ้าคุณต้องการมีลูกยาตัวเนี้ย Methotrexate เนี่ยห้ามมีลูกเพราะมันจะทำให้เด็กประหลาดออกมาได้แล้วก็แท้งได้นะครับต้องห้ามใช้นะบอกไว้ก่อน
ถ้าจะมีลูกต้องบอกหมอนะเพราะยา Methotrexate กินไม่ได้แต่ว่า Imuran เนี่ยกินได้นะครับบอกไว้ก่อนถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนยาหรืออะไรต้องแจ้งให้หมอเขาทราบเสมอถ้าคุณแต่งงานจะมีลูกแล้วก็ต้องไปบอกเขานะครับอ่านหนังสือแล้วง่วงทำยังไงวิดพื้นครับวิด10ทีไม่หายใช่ไหมวิด100ทีสิครับเดี๋ยวก็หายถ้าวิดไม่ได้ก็ squat ก็ได้ครับ squat สักแบบ10-20ทีหรือคุณจะทำ burpee แบบผมหรือจะเปิดคลิปที่ผมทำ burpee ให้ดูก็ได้นะครับทำสัก20ทีคุณก็หายง่วงแล้วครับถ้าทำ20ทีแล้วคุณยังง่วงอยู่เนี่ยผมว่าคุณประหลาดแล้วคุณไปนอนเถอะอย่าแบบนั้นนะครับ ถ้ามีอารมณ์แต่ไม่แข็งได้แล้วแข็งแต่ไม่มีอารมณ์ได้ไหมครับได้ครับไอ้แข็งไม่แข็งเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะบอกไว้ก่อนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยแล้วผู้หญิงมันไม่แข็งเหรอไม่ใช่ผู้หญิงมี clitoris ซึ่งมันเป็นอวัยวะเดียวกับองคชาตของผู้ชายซึ่งมันก็มีอารมณ์เหมือนกับผู้ชายเปียบเลยนะครับอืมอันนี้โอ้โฮข้อความมามหาศาลเดี๋ยวเราค่อยข้ามๆไปบ้างดีกว่า จริงหรือไม่ที่มีคนเคยบอกว่าถ้าได้กินยาปฏิชีวนะตัวแรงสุดเช่น Cravit แล้วจะไม่สามารถกลับไปกินตัวที่ไม่รุนแรงไม่แรงได้เพราะว่าจะไม่หายจากโรคต้องกินตัวที่แรงที่สุดตลอดไปมักจะจริงนะครับแล้วก็ต่อไปยาตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้ผลด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ให้ยาพวกนี้ตั้งแต่แรกเพราะถ้าให้เมื่อไรแล้วเราก็หลังจากนั้นมันจะดื้อยาตัวนี้พอมันดื้อเสร็จปุ๊บจะไม่มีแบบไหนที่คุณกินได้แล้วครับคุณต้องไปโรงพยาบาลฉีดยาเท่านั้นแหละครับแล้วถ้าเกิดแก่ตัวไปเนี่ยอื้อฮือสุดยอดมหาโชคร้ายเลย เพราะว่าในร่างกายคุณจะมีเชื้อดื้อยาอยู่แล้วเวลาป่วยขึ้นมาทีไอ้เชื้อพวกนี้แหละมันจะเข้าไปอยู่ตามที่ที่คุณไม่อยากจะให้มันอยู่แล้วจะเกิดปัญหาหนักขึ้นมาแล้วแบบนั้นคุณต้องให้ยาในโรงพยาบาลซึ่งก็เป็นยาที่ครอบคลุมเชื้อมากกว่าเดิมแล้วพอให้ยาที่ครอบคลุมเชื้อมากกว่าเดิมเป็นยังไงครับคุณก็จะดื้อยาตัวนั้นในที่สุดนั่นแหละแล้วพอคนแก่เวลาหายจากโรคมันเป็นยังไงเหนื่อยเพลียวันๆไม่ทำอะไรแล้วเป็นยังไงต่อเกิดโรคแทรกซ้อน พอเกิดเรื่องซับซ้อนเกิดอะไรขึ้นติดเชื้อซ้ำติดเชื้ออะไรก็เชื้อดื้อยาแล้วมันก็จะวนเป็น loop อย่างเงี้ยจนกระทั่งคุณเสียชีวิตนะถ้าคุณอยากจะตัดวงจรคุณก็ต้องถอยไปตั้งแต่อายุแรกๆคืออย่าไปใช้ยาอะไรที่มันมีปัญหาแบบนี้นะครับออกกำลังกายแน่นอนต้องทำถึงแม้ว่าคุณจะป่วยคุณก็ต้องออกกำลังกายนอนซมอยู่โรงพยาบาลก็ต้องกายภาพนะสารอาหารก็ต้องได้ให้เพียงพอนอนหลับก็เพียงพอไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะป่วยง่ายนะครับ ถ้าหายดีจากโรคที่กำลังเป็นในอายุเยอะก็ต้องจัดการตัวเองให้มันแข็งแรงขึ้นเพราะว่าในขณะที่อ่อนแอมันไม่มีวิธีอะไรเลยที่จะป้องกันไม่ให้ป่วยนะครับหลายคนจะมาถามว่าเนี่ยพ่อเข้าไอซียูตอนนี้หายแล้วจะทำยังไงดีคำตอบง่ายๆก็คือออกกำลังกายครับสารอาหารต้องให้ถึงออกกำลังกายต้องให้ทำและอย่านอนเวลากลางวันนอนตอนกลางคืนนะครับถ้านอนตอนกลางวันนอนอยู่บนเตียงนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ป่วยอีกแน่นอนนะครับ คันคอแถว Nasopharynx ทำให้นอนแล้วต้องตื่นขึ้นมาไอกลางคืนไอจนแทบจะอาเจียนแบบนี้เป็นจากกรดไหลย้อนหรืออะไรได้บ้างกรดไหลย้อนแล้วก็พวกภูมิแพ้จากสิ่งที่มันเป่ามาจากแอร์พัดลมหน้าต่างนะครับทานแมกนีเซียมอัล t ท r ร n a t e ตามที่ผมแนะนำได้ผลดีมากนอนลึกอารมณ์นิ่งขึ้นดีแล้วครับ Fish Oil ทานตอนไหนดีเม็ดมันใหญ่ด้วยทานตอนที่คุณทานอาหารนะครับจะดีมากนะครับแต่ถ้ากลืนไม่ลงเพราะเม็ดมันใหญ่อันนี้ไม่ต้องกินครับไม่เป็นไร Fish Oil ไม่จำเป็นต้องกินนะมันไม่ใช่ของจำเป็นดังนั้นถ้ากลืนไม่ไหวไม่ต้องกินนะครับหรือไปเลือกอันที่มันชนิดเม็ดเล็กลงแต่แน่นอนเม็ดเล็กลงก็ต้องกินหลายเม็ดมากขึ้นนะครับอาหารไม่เพียงพอมีอาการบ่งบอกอะไรบ้างไม่มีครับแต่คุณดูง่ายๆเลยคุณผอมนะครับผอมน้ำหนักลดอันเนี้ยชัวร์ว่านั่นกินไม่พอนะครับนอกเหนือจากนั้นคืออาการมันไม่เฉพาะเจาะจงอะไรทั้งสิ้นบางคนก็เพลียนะครับบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมร่วงง่ายลิ้นเลี่ยนนะครับโลหิตจางนะครับมีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคืออาการมันไม่เฉพาะอะไรสักอย่างเลยต้องไปตรวจนะครับ เป็นโควิดครั้งแรกเป็นสะเก็ดดนด้วยแล้วหมอให้ยาต้านโควิดกินมีอาการเวียนหัวขึ้นไส้ปากแห้งคอกินควรจะกินยาต้านจนหมดหรือต้องหยุดยากินจนหมดครับสามีตรวจปอดตรวจเจอว่าเป็นจุดถุงเล็กๆในปอดเต็มเลยไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรบอกว่าไม่ทราบสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าหมอเขาไม่ทราบแล้วผมจะทราบได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้เห็นปอดเองนะถุงเล็กๆในปอดอะเขาเรียกว่า Cyst นะอันเนี้ยผมสอนคุณเลยแล้วกันว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างแต่ว่ามันจะเป็นอันไหนผ
ผมตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าผมไม่เห็นซีสด้วยตัวเองผมก็จะตอบไม่ได้นะครับอ่ะคุณฟังไปเลยแล้วกันถ้าเจอซีสหลายซีสในปอดซีสเนี่ยคือมันจะเป็นถุงกลมๆผนังจะบางนะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับลักษณะของซีสด้วยว่ามันเป็นโรคอะไรเพราะลักษณะจะไม่เหมือนกันนะครับโรคที่1 LCH นะครับ Langerhans cell histiocytosis ผมจะพูดชื่อทางการแพทย์ส่วนคุณฟังเข้าใจไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วมันจะเป็นโรคไหนนั้นผมบอกไม่ได้1 LCH ลักษณะของซิสจะมี3แบบแบบแรกจะเป็นจุดขาวๆนะครับแบบที่2ระยะต่อมาคือมีจุดดำๆอยู่ในจุดขาวแบบที่3ไอ้จุดดำๆเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นจนกระทั่งลักษณะเป็นซิสซิสเนี่ยมันจะลักษณะผนังของมันจะไม่เรียบนะครับขรุขระที่เราเห็นจะยึกยือยึกยืออย่างเงี้ยจะต้องมี3ลักษณะอยู่ในคนเดียวกันมักจะเป็นที่ส่วนบนของปอดมากกว่านะครับส่วนกลางเป็นน้อยลงมาส่วนชายปอดด้านข้างจะไม่เป็นนี่คือลักษณะของ LCH นะครับ อันที่2 Birt-Hawk-Dubé syndrome ลักษณะของซิสเนี่ยมันจะลักษณะเหมือนเลนนะครับเลนแว่นเนี่ยเลนเป็นนูนๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่ส่วนล่างของปอดนะครับแล้วก็เกาะอยู่ตามผนังด้านข้างๆของปอดแล้วก็มี Diasternum คือบริเวณที่มันมีหัวใจอยู่ก็จะเป็นชนิดนี้แล้วบางคนอาจจะมีผื่น folliculoma อยู่ที่หน้านะครับอันนี้เป็น Birt-Hawk-Dubé syndrome นะสองโรคเนี้ยเจอได้บ่อยๆนะครับก็ต้องไปตรวจดูว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ นอกเหนือจากนี้อาจจะเป็นซิสที่มันแปลกๆนะครับถ้าเจอซิสพร้อมกับบริเวณที่มันเป็นสีเทาๆหรือที่เราเรียกว่า ground glass opacity ที่ติดตามมันจะวิ่งไปตามกับหลอดลมของปอดอันเนี้ยจะเป็นโรค LIP นะครับอืม lymphocytic interstitial pneumonia นะครับ LIP มักจะเจอร่วมกับโรคโจเกรนนะครับในคนที่อายุเยอะขึ้นแต่ถ้าในเด็กเนี่ยเจอใน HIV ถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยเจอในโรคโจเกรนเป็นหลักนะครับแต่ก็โรคอื่นก็เจอได้บ้างนะครับ DIP diffuse interstitial pneumonitis หรือ desquamative interstitial pneumonitis พวกนี้ก็มีซีสได้ซีสจะเป็นขนาดเล็กเล็กมากๆเลยประมาณสัก5มิลประมาณนี้แล้วจะต้องมีแบ็กกราวนด์ที่มันเป็น ground glass opacity คือสีเทาๆแต่มันจะไม่วิ่งไปตามหลอดลมนะครับมันจะอยู่ทั่วๆไปของปอดพวกนี้เกิดในคนที่สูบบุหรี่สัดส่วนมากถ้าหยุดสูบบุหรี่มันก็จะหายนะครับ LCH เมื่อกี้ที่พูดไปก็สูบบุหรี่มันก็เป็นเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องเลิกบุหรี่ไม่งั้นไม่หายนะครับอ่านอกเหนือจากนี้ก็จะมีโรคประหลาดเช่น amyloidosis amyloid เนี่ยซีสต์ของมันมักจะมีผนังที่มันมีแคลเซียมเกาะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันเนี้ยเป็นครูหลักแล้วก็จะมีไม่กี่อันด้วยมีนานๆเจอสักอัน2อันนะครับนี่คือซีสต์ของ amyloid มันจะมีซิสต์อีกประเภทหนึ่งซึ่งเจอได้ยากๆหน่อยเขาเรียกว่า light chain deposit disease light chain deposit disease เนี่ยอ่าอธิบายให้คนทั่วไปฟังยังไงดีคือคนเราจะมีแอนติบอดีซึ่งมันเป็น immunoglobulin นะครับ immunoglobulin เนี่ยจะมี light chain เนี่ย heavy chain light chain เนี่ยมันผลิตออกมาจากเซลล์ที่ผิดปกติเช่น plasma cell ผลิตออกมาแล้วผิดปกติมันไปทำให้ปอดเนี่ยมันเป็นซีสต์ได้นะครับพวกนี้วิธีการตรวจเนี่ยมีอย่างเดียวเลยคุณต้องตรวจหา light chain ในร่างกายถ้ามันเกิดปุ๊บเนี่ยก็สงสัยเป็น light chain deposit disease หรือคนที่มีภาวะ MGUS นะครับ monoclonal gammopathy of unknown significance ให้สงสัยว่าเป็นโรคนี้นะครับ light chain deposit disease คุณฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่เป็นไรปล่อยไม่รู้เรื่องต่อไปนะครับเพราะถ้าอยากจะรู้เรื่องก็ต้องไปหาหมอแล้วก็ต้องตรวจไอ้ของพวกนี้นี่แหละถึงจะทราบว่าเป็นจากอะไรนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีโรคติดเชื้อบางชนิดที่ทำให้เป็นซิสต์แต่คิดว่ากรณีนี้ไม่น่าจะใช่เช่น Pneumocystis jirovecii pneumonia นะครับพวกนี้จะเป็นในโรคเอดส์ซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งไม่น่าใช่นะครับแล้วพวกนี้จะต้องเหนื่อยมากเป็นอาการเยอะนะครับซิสต์อันหนึ่งซิสต์อีกอันหนึ่งมักจะเป็นในวัยรุ่นติดมาจากมารดาตอนคลอดเชื้อ HPV ที่พวกคุณไปฉีดมะเร็งปากมดลูกกันนั่นแหละเนี่ยเชื้อเนี้ยมันสามารถเข้าในปากทารกได้แล้วก็ลงไปในหลอดลมทำให้เป็นซิสต์แบบนี้นะครับเราจะเรียกว่า human papillomatosis ในปอดมันเป็นซิสต์อย่างนี้ได้ นะครับนี่ก็เป็นโรคติดเชื้อที่มันสามารถที่จะทำให้เกิดซิสต์ตามแนวหลอดลมนอกเหนือจากนี้มีโรคมะเร็งบางชนิดที่กระจายมาจากที่อื่นมันจะกลายไปเป็นซิสต์บางชนิดได้ที่ผนังมันจะรู้สึกขรุขระไม่เรียบประหลาดๆพวกนี้เช่น squamous cell cancer นะครับมาจากที่ต่างๆแล้วก็ไปที่ปอดได้นะนี่คือคร่าวๆของซิสต์ที่เราเจอได้นะครับงั้นต้องไปหาหมอโรคปอดให้เขาดูว่าไอ้ซิสต์ลักษณะแบบเนี้ยเขาสงสัยว่าเป็นอะไรแล้วต้องไปตรวจเพิ่มเติม
และแน่นอนว่ามันจะต้องมีกรณีหนึ่งที่เฮ้ยมันหาอะไรไม่เจอแล้ว Cyst เป็นจากอะไรไม่รู้นะครับถ้าพวกนี้หาอะไรไม่เจอไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรจะต้องไปเจอคุณหมอทางด้านของ Genetics นะครับเพราะมันจะมีโรคประหลาดเช่น CPAM นะครับ Congenital Cystic Adenomatoid Malformation นะครับหรือโรคอื่นๆที่มันเป็นจากอ่าความผิดปกติทางยีนที่เกี่ยวข้องกับ Surfactant ในปอดพวกเนี้ยจะต้องไปตรวจ Genetics เป็นพิเศษถึงจะเจอนะครับ ดังนั้นอันนี้ยาวมาก ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วยังไงต้องไปสอบถามหมอแล้วให้เขา refer ไปหาหมอโรคปอดที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะแค่ผมพูดเท่านี้ผมมั่นใจเลยว่าฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันคืออะไรแต่เนื่องจากว่ามันเยอะเสียขนาดเนี้ยแล้วข้อมูลที่คุณให้ผมมาเนี่ยมันน้อยเสียขนาดเนี้ยผมจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคอะไรนั้นตอบไม่ได้นะครับแต่นี่คือเล่าให้ฟังว่ามันวุ่นวายและยุ่งยากขนาดนี้นะครับอืม Fish Oil Omega 3ลดไตรกลีเซอไรด์แต่เพิ่ม LDL และ HDL จริงไหมครับจริงครับ ไม่เพิ่ม HDL นะครับมันเพิ่มแต่ LDL นะครับเกล็ดเลือด1,600,000กำลังรักษาอยู่ขอวิธีดูแลตัวเองอันเนี้ยอาจจะเป็นโรคที่เรียกว่าอ่า essential thrombocytosis นะครับแต่ว่าบางคนมันก็มีเกล็ดเลือดที่สูงขนาดนี้ตั้งแต่กำเนิดคือไม่มีอาการอะไรแต่บางคนจะมีอาการถ้าแบบเนี้ยน่าจะมีอาการก็ต้องไปตรวจดูว่าเรามีการกลายพันธุ์ของยีนบางยีนหรือเปล่านะครับแล้วพวกนี้คือหมอเขาอาจจะให้กินแอสไพรินเพื่อป้องกันริ่มเลือดไปอุดตันสักที่หนึ่งบางคนก็ให้กินไอ้กลุ่มยา Hydroxyurea เพื่อลดปริมาณเกล็ดเลือดลงมานะครับตรงนี้ก็ต้องไปสอบถามคุณหมอโรคเลือดแต่วิธีการดูแลตัวเองที่เราทำได้คือดื่มน้ำให้เพียงพอเลย อย่างน้อยก็2-3ลิตรต่อวันถ้าไม่เคยวัดว่าเราดื่มแค่ไหนไปวัดเสียนะครับอ่าวัดปริมาณน้ำนะครับไม่ใช่ให้ไปไหว้พระที่วัดอันนั้นไม่ทำให้เราหายนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายอันนี้ต้องทำแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่คือหลักๆที่ต้องทำที่เหลือก็คือเหมือนคนทั่วไปออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอนอนหลับให้มันพอนะครับอย่าไปเครียดอะไรนะครับสารเสพติดทุกชนิดอย่าไปใช้นะชากาแฟเราก็ต้องงดดื่มนะครับถ้าเราดื่มเยอะมันปัสสาวะเยอะร่างกายขาดน้ำ ก็ทำให้ไอ้เกล็ดเลือดที่มันสูงๆเนี่ยไปอุดตันตามที่ต่างๆได้นะครับอืมแค่พวกเนี้ยแหละนะครับดูบอนดีเลยรีบดูเสริมจมูกด้วยซิลิโคนนี่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเห็นบางคนบอก10 ปีก็เปลี่ยนมันไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยกเว้นว่ามันจะมีปัญหานะครับซึ่งพวกนี้ผมแนะนำว่าคุณไปปรึกษาคุณหมอที่เขาทำการผ่าตัดดีกว่านะครับผมก็ไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นฮอร์โมนเพศหญิงเยอะฉีดเทสต์ได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเราจะฉีดในคนที่ฮอร์โมนเพศชายต่ำถึงจะฉีดได้นะครับ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าฮอร์โมนเพศหญิงเยอะคุณไปตรวจหรือยังนะครับถ้าตรวจแล้วเจอว่าเฮ้ยฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายของเรามันเยอะอันเนี้ยค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับต้องไปหาด้วยว่าทำไมส่วนใหญ่มันจะเยอะเพราะว่าเราอ้วนนะครับถ้ามีไขมันเยอะเนี่ยก็แน่นอนว่านั่นแหละครับเหตุผลที่ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงมันเยอะขึ้นเราก็ต้องไปลดมันลงมาก่อนถึงจะดีขึ้นนะครับกินข้าวยังไงก็ไม่อิ่มสามารถฝึกให้กินอิ่มได้ไหมครับเลือกชนิดของอาหารนะครับถ้าเป็นโปรตีนกับไขมันเยอะที่แคลอรีมันสูงหน่อยเนี่ยจะอิ่มง่ายกว่านะครับ มาตรการโควิดที่โรงพยาบาลไม่มีอาการหรืออาการน้อยไม่ต้องหยุดงานแต่ต้องดำเนินการเคร่งครัดเรื่อง DMH คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันอย่างน้อย10วันจากวันที่มีอาการกรณีไม่มีอาการนับจากวันที่ ATK positive ก็ดีแล้วครับสามีอายุ50แข็งแรงดีทานอาหารสุขภาพออกกำลังกายควรต้องทานวิตามินไม่ได้จำเป็นจะต้องทานนะครับถ้าอยากทานซิลเวอร์Centrum Silver ก็ได้ครับ ปี65ตรวจคอเลสเตอรอล400 LDL 300ทาน Atorvastatin จนลดลงมาเป็นปกติแล้วแต่หยุดได้6เดือนคอเลสเตอรอลกลับไปเหมือนเดิมนะครับต้องกลับมาทานอีกไหมครับต้องกลับมาทานครับคือทั่วไปเนี่ยเราจะไม่ให้หยุดเราจะให้ลดแล้วก็ตรวจติดตามว่ามันสูงขึ้นมาอีกไหมนะครับถ้ามันปริ่มๆเราก็จะกินยาไปเรื่อยๆนี่แหละเพราะเมื่อไหร่เราลดมันก็จะสูงเกินค่าครับ ขาบวม2ข้างตรวจเลือดเป็น Hyperthyroid รับยา Methimazole-Propranolol ลืมถามหมอที่รักษาว่าเมื่อไหร่ขาจะหายบวมก็ต้องไปหาว่าขาหายบวมเกิดจากอะไรนะครับถ้าขาหายบวมเป็นจากไทรอยด์เนี่ยมันมักจะไม่ค่อยหายเท่าไรนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการสะสมของเนื้อเยื่อที่ผิดปกติใต้ผิวหนังมันจะก็ขรุขระนิดหนึ่งนะครับพวกผิวหนังที่มันเป็นเนี่ยนะ มันอาจจะไม่หายหรือบางทีก็โน่น6เดือน10เดือนเป็นต้นไปถึงจะอาจจะเล็กลงนะครับแต่ถ้ามันบวมจากบวมน้ำเนี่ยคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าเป็น
โรคหัวใจที่ทำให้น้ำมันคั่งในร่างกายโรคไตหรืออะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยถ้ารักษาโรคต้นเหตุมันก็หายเลยนะครับฟังผมครั้งแรกไม่ทราบว่ามีกติกาสามารถถามได้ถามได้ครับแต่ว่าถามแค่ครั้งเดียวนะครับอย่าถามคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ เพราะว่าผมจะอ่านแค่คำถามเดียวแล้วถ้าเกิดถามคำถามเดิมซ้ำๆเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ยผมก็จะประจานออกสื่อนี่แหละเพราะว่ามันถือว่าเป็นการไปแย่งคนอื่นเขาพิมพ์นะครับแล้วพวกพิมพ์สแปมหลายๆอันซ้ำๆๆๆเงี้ยผมก็จะบล็อกทิ้งไปเลยนะครับจะไม่สามารถถามผมได้อีกตลอดชาตินะครับอยากเพิ่มน้ำหนักแต่เป็นคนทานได้น้อยมีวิธีเพิ่มน้ำหนักแบบไหนเฮลทีเพิ่มน้ำหนักแบบถ้าคุณทานได้น้อยเนี่ยคุณก็ลองทานให้มันบ่อยมื้อขึ้นสิครับใช่ไหมอย่าง3มื้อไม่พอก็ลองเป็น5มื้อแต่เป็นมื้อเล็กๆแล้วก็เลือกที่มันเป็นแคลอรีกับโปรตีนที่สูงขึ้นร่วมกับการออกกำลังกายนะครับถึงจะดี LDL 142 HDL 68ออกกำลังกายสม่ำเสมอกินโปรตีน124กรัมต่อวันมีส่วนทำให้ LDL สูงขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่น่าใช่นะแต่คุณกินโปรตีนดูเยอะมากเกินไปหน่อยนะครับอาจจะเปลืองโปรตีนนะครับ56ปีประจำเดือนยังไม่หมดเป็นเพราะอะไรสาเหตุมันก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่หมดแต่ว่าต้องไปตรวจเสมอนะถ้าเกิดว่าอายุ56แล้วยังไม่ไปตรวจเนี่ยน่าจะต้องไปตรวจหน่อยนะครับออกกำลังกายเยอะในผู้หญิงจะเป็น Female Athlete Triad หรือเปล่าแทนที่จะได้สุขภาพแข็งแรงกลายเป็นสมองยับยั้งฮอร์โมนทางเพศ ไม่นะครับคือขึ้นอยู่กับว่าเยอะของคุณนี่คืออะไรนะครับถ้าเยอะแบบจนกระทั่งประจำเดือนมันหายไปเลยอย่างเงี้ยถือว่าเยอะไปแล้วแหละนะครับต้องระวังหน่อยนะครับแม่เป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงลูกระยะที่1ปลายๆความรุนแรงระดับ3ผ่าตัดแล้วออกลองฉายแสง2เดือนมีโอกาสหายขาดไหมครับโอกาสมีแล้วก็ไม่มีครับแล้วแต่คนนะดังนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลอยู่นะครับผู้ชายออกกำลังกายเหมือนเบเบ้มีปัญหาไหมครับถ้าคุณออกกำลังกายแล้วร่างกายคุณปกติเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้อันนี้ก็ต้องมีปัญหาหน่อยนะครับ ถ้าจะกิน Clenbuterol ต้องตัดแป้งด้วยไหมครับก็ถ้าตัดมันก็จะได้ผลมากกว่าครับแต่ Clenbuterol เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะคุณพิจารณาเอาเองแล้วกันว่าคุณอยากจะกินแค่ไหนยังไงแล้วกินแล้วมันมีปัญหาอะไรได้บ้างนะครับยาฆ่าเชื้อกับยาลดกรดยูริกมาทานแล้วแต่ตาแพ้ตาบวมเกิดจากอะไรไม่สามารถบอกได้ครับคุณอาจจะเป็นยาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวเลยก็ได้ดังนั้นต้องกลับไปตรวจกับหมอนะครับหยุดยาไปก่อนแล้วกลับไปตรวจเลยนะครับอืม วันนี้ไม่มีเครื่องดื่มระหว่างไลฟ์น่าจะมีนะครับตุ่มน้ำที่นิ้วเป็นไอหายขึ้นที่เดินตลอดเลยไม่เคยโดนสารเคมีอันตรายหรือเปล่ามักจะไม่อันตรายครับแต่ถ้ามันคันเนี่ยก็จะเป็นโรคที่เรียกว่า Dyshydrosis หรือ Pomfolic พวกนี้ก็ต้องไปใช้สเตียรอยด์ถึงจะหายนะครับหายแล้วมันก็จะเป็นใหม่ได้นะบอกไว้ก่อนเพิ่งได้รับ diagnosis ว่าเป็น HOCM น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนดูแลตัวเองอย่างไรบ้างอันตรายมากหรือเปล่า HOCM นี่คือ Hypertrophic Obstructive Cardiomyopathy มันเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจมันหนามากขึ้นแล้วก็สามารถไปอุดตันทางเดินเลือดนะครับตรงบริเวณที่มันจะออกไปสู่เส้นเลือดใหญ่ซึ่งเรียกว่า Aorta ได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าอาการมันมีอะไรบ้างเป็นมากน้อยแค่ไหนบางคนไม่มีอาการอะไรเลยสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าถ้ามันหนามากจนเกินไปเนี่ยหมอเขาจะมียาที่ไปใช้ทำให้ คือมันต้องใช้สายส่วนเข้าไปตัวหัวใจอะไปยิงให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันบางลงนะครับก็สามารถรักษาได้หรือถ้าบางคนเป็นเพราะว่ามีการเต้นผิดปกติของหัวใจเนี่ยอาจจะต้องใส่เครื่องกระตุกหัวใจนะครับงั้นพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หมอเขาจะต้องทำสิ่งที่ควรระวังก็คือการออกกำลังกายอย่าออกกำลังกายหนักเด็ดขาดแล้วต้องกินน้ำให้เพียงพอโดยเฉพาะถ้าอากาศร้อนและกินน้ำไม่เพียงพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนพวกเนี้ยสมมุติตรงนี้เป็นทางออกหัวใจใช่ไหมมันบีบคนปกติมันจะบีบแค่เนี้ย บีบแล้วยังมีรูให้เลือดออกแต่ว่าคนที่เป็นโ o ข้ามเนี่ยเวลามันบีบมันจะเป็นอย่างงี้เลยบีบแล้วปิดบีบแล้วปิดอย่างเงี้ยทำให้เลือดมันออกไปไม่ได้นะครับออกไปไม่ได้เป็นไงสมองไม่ได้เลือดก็หกล้มไม่รู้สติได้นะครับมันต้องระวังตรงนี้นั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีเลือดน้อยกว่าปกติเนี่ยโอกาสที่มันจะปิดเนี่ยมีเยอะมากดังนั้นคุณต้องกินน้ำให้เพียงพอให้มันปิดก็ยังมีรูอย่างเงี้ยแล้วออกกำลังกายหนักก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ทันทีนะครับดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้หมอเขาจะมียาของเขาให้อยู่แล้วครับ อาจจะมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า Apical Holcomb หมายความว่า
ที่บริเวณที่หนาเนี่ยมันเป็นส่วนยอดของหัวใจคือส่วนปลายของหัวใจตรงเนี้ยหัวใจของเรามันจะมีแหลมๆอยู่ตรงหน้าอกตรงนี้ถ้ามีตรงนั้นหนาๆอยู่อย่างเดียวนะอันนั้นทำอะไรก็ได้แล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับรู้สึกว่า apical holcum มันจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Yamaguchi syndrome หรืออะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้ใช้คำนี้นานนะครับต้องลองไปดูนะครับตรวจสุขภาพประจำปีคอเลสเตอรอล168แบบนี้เหมาะสมไหมครับเจอแบบว่า HDL สูงสูงยิ่งดีจริงหรือเปล่าก็ถ้าสูงก็ดีนะครับ63มันก็โอเคแต่ถ้าในผู้หญิง63นี่ถือว่าธรรมดาไม่ได้ว่าสูงนะครับ อย่างที่บอกเวลาไปตรวจอะไรมาเนี่ยถามหมอคนที่ตรวจเสมอนะครับถามให้เข้าใจเลยนะไม่ใช่ว่าเอาผลกลับมาบ้านเอ๊ะมันอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็งงๆนะครับอย่าทำแบบนั้นร่างกายของเราต้องรู้นะครับปวดท้องข้างขวาใกล้กับช่วงเอวเวลาดื่มน้ำที่เป็นส่วนผสมของนมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับตอบอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เป็นสัญญาณของโรคอะไรเลยนะครับต้องไปตรวจดูนะครับอืม L-theanine ช่วยเพิ่ม Serotonin จริงหรือเปล่าใช้แทน Sertraline ไม่ได้ครับ L-theanine ไม่ได้ช่วยเรื่องเพิ่ม Serotonin แล้วก็ไม่สามารถใช้แทน Sertraline ได้ครับได้ทุกวิชาจริงๆเป็น Gynecologist ได้ด้วยความรู้สมัยที่ผมเรียนสูตินรีเวชอยู่นะครับถึงจะไม่รู้ใช่ไหมผมอะเคยได้ท็อปวิชานี้ด้วยนะทั้งๆที่มันเป็นวิชาที่ผมไม่ชอบเลยนะครับตอนอยู่สูตินรีเวชนี่ผมสอบมันจะมีสอบปฏิบัติกับสอบข้อเขียนสอบข้อเขียนนี่ผมจะได้ที่2หรือที่3มั้งแต่สอบปฏิบัตินี่ผมได้ที่1เลยนะมันจะไปตามสถานีต่างๆที่คนเขาตั้งไว้แล้วอาจารย์ก็จะเอาโจทย์มาให้ดูแล้วบอกให้เราตอบให้ได้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยตรงนั้นได้คะแนนสูงสุดซึ่งก็ไม่รู้ได้มาได้ยังไงทั้งที่วิชานี้ไม่ชอบเลยนะครับปวดข้อบ่าไหล่ด้านซ้ายมา12วันแล้วยกแขนยังไม่ขึ้นไปหาหมอกายภาพแล้วไปนวดแผ่นก็รู้สึกเบาขึ้นมาบ้างก็ดีแล้วล่ะครับมันส่วนใหญ่จะเป็นจากท่าทางที่เราทำแล้วมันไม่ถูกนี่แหละ DMPA คุณชนฉีดมาทุก3เดือนต่อมา1ปีพอหยุดแล้วประมาณกี่เดือนถึงจะมีประจำเดือนกลับมาปกติอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมักจะแบบแล้วแต่คนน่ะบางคนก็มีเลยบางคนก็โน่น3เดือน6เดือนถึงจะเริ่มมีนะครับเชื่อมจิตกำลังจะโดนทำลายแล้วอ้าวอย่างงี้ก็แย่สิคือผมกำลังรอให้เขาเชื่อมมาถึงผมอยู่ตั้งนานแล้วอะมันยังไม่เห็นมีใครเชื่อมแล้วแบบนี้ถ้าโดนทำลายไปผมก็หมดหวังที่จะมีคนเชื่อมจิตมาถึงผมแล้วสิเนาะแย่จังถ้าผมเชื่อมได้ผมก็จะเชื่อมกลับไปหามันดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิตามินเสริมตัวหนึ่งมีส่วนประกอบของสังกะสีและแมกนีเซียมแสดงว่าตัวนี้ไม่ค่อยดูดซึมใช่ครับมันแย่งกันเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปออกกำลังกายให้ดูอีกไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างไปทำแล้วยังไม่รู้จะทำท่าอะไรให้ดูเลยเดี๋ยวทำยากเกินไปก็ทำตามกันไม่ได้อีกเนาะ Detox ลำไส้ควรทำหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับมีข้อเสียอะไรไหมถ้าทำถูกต้องก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรยกเว้นว่าเสียเวลากับเสียเงินเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าถามผมก็ไม่แนะนำให้ทำไปกินอย่างอื่นดีกว่านะครับ กรดไหลย้อนไม่จุกท้องแล้วแต่ยังมีอาการจุกคอบ้างมีอาการไอตอนกลางคืนและตอนเช้านี่แสดงว่ายังไม่หายนะครับทำอย่างไรไปฟังคลิปเรื่องของกรดไหลย้อนผมบอกไว้ในนั้นละเอียดแล้วให้ทำให้ได้แล้วกันนะครับผู้ใหญ่ที่ยังมีฟันน้ำนมหากถอนออกฟันแท้จะไม่ขึ้นแล้วใช่หรือเปล่าอืมผู้ใหญ่มันไม่น่ามีฟันน้ำนมนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีโรคอะไรที่ทำให้มีฟันน้ำนมในผู้ใหญ่ที่มันไม่หายไปหรือเปล่าต้องถามคุณเพียวดูนะครับพ่อเป็นมะเร็งปอดผ่าไป2ปีแล้วตอนนี้แข็งแรงดีหมอตรวจประจำทุกปีแต่มีอาการไอเรื้อรังเสมหะอันนี้ต้องไปตรวจซ้ำแล้วครับว่าทำไมถึงมีนะครับ ผมบอกไม่ได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งมาก่อนต้องไปดูให้ดีนะครับอายุ68ปีค่าไต60ควรทานก้อนหอมก่อนนอนทานกล้วยหอมก่อนนอน1ลูกจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรครับไฟไหม้ตลาดเจเจวันนี้โซนขายสัตว์น้องๆเกือบพันน่าสงสารนั่นสิครับแย่จังปากแห้งขอบปากมีหนังขาวๆออกมาแก้ยังไงครับกินน้ำให้เพียงพอแล้วก็ทาลิปมันครับกลไกการส่งต่อความทรงจำและประสบการณ์ที่บรรพบุรุษเจอให้กับลูกหลานผ่านพันธุกรรมพันธุ์มีได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับ ตาข้างขวากระตุกรัวๆแต่ไม่บ่อยต่อวันทราบว่ามีสาเหตุจากอะไรเป็นโรคอะไรหรือเปล่าพวกนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับอืม
ไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าเรารำคาญเราไปหาหมอตาได้เขาจะสามารถฉีดยาให้มันเลิกกระตุกได้นะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับหมอคนหนึ่งใน TikTok กล่าวว่าคนไม่เป็นโรคหัวใจอย่ากินน้ำมันปลาอ้างอิงจากบริษัทงานวิจัยว่า regular use of fish oil supplements and cause of cardiovascular disease มีความเห็นอย่างไรบ้างเฉยๆครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะกับพวกนั้นแต่ว่าผมเคยเตือนไว้แล้วว่า fish oil เนี่ยบางคนกินแล้วมีอาการใจสั่นได้นะครับถ้าคนไหนกินแล้วเป็นก็อย่าไปกินมันแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเราสามารถกินได้นะแล้วมันไม่ได้สามารถกินแล้วป้องกันโรคหัวใจได้นะอันนี้ต้องระวังนะบางคนจะแบบเฮ้ยกินแล้วมันดีอย่างนั้นอย่างงี้คืออย่าไปโฆษณาให้มันเกินจริง Fish oil เนี่ยกินแล้วโอเคมันมีโอเมกา3อาจจะมีส่วนประกอบที่มันไปทำให้เซลล์สมองเนี่ยมันได้อาหารเพียงพอแต่มันไม่ทำให้คุณฉลาดขึ้นไม่ทำให้คุณสมาธิความจำดีขึ้นไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับบางคนบอกกินแล้วมันจะทำให้หลอดเลือดของเรามันนิ่มตัวลงอันนี้โม้แล้วไม่จริงนะครับกินแล้วลดไตรกลีเซอไรด์ได้ลดได้จริงๆแต่มันก็เพิ่ม LDL ได้เหมือนกันนะครับกินแล้วทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันแข็งแรงมันก็ช่วยเสริมมวลกล้ามเนื้อเหมือนกันแต่ต้องกินขนาดสูงแต่ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายอะไรเลยสักอย่างเนี่ยกินไปมันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เต็มที่นะครับดังนั้นเนี่ย Fish oil มีประโยชน์แต่อย่าไปโฆษณาให้มันมากจนโอเวอร์เกินไปนะครับ ผู้ใหญ่ที่มีฟันน้ำนมอยู่บางครั้งเพราะว่าคนคนนั้นไม่มีฟันแท้ฟันน้ำนมเลยยังอยู่หรือบางครั้งมีฟันแท้อยู่แต่รากฟันน้ำนมไม่ละลายแล้วรากฟันแท้สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วต้องมาจัดฟันถึงดึงฟันแท้ขึ้นมาได้นี่น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับกาบาจำเป็นต้องทานเสริมไหมครับไม่ต้องทานครับเมื่อไหร่ที่ขึ้นชื่อว่าอาหารเสริมเนี่ยพูดเลยว่าไม่จำเป็นต้องทานสักอย่างเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องทานนะครับทานอาหารธรรมดานี่แหละมันจำเป็นมากกว่านะครับทำไมถึงมีเสียงกระดูกตามตัวไม่มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายแก้ไขได้หรือเปล่า บางทีมันเป็นเพราะว่ามันมีฟองอากาศที่อยู่ในกระดูกมันก็จะก๊อกแก๊กเหมือนคุณหักนิ้วอย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีก็เป็นจากเส้นเอ็นที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาก็จะมีเสียงกึกๆแบบนั้นก็ต้องไปยกเวตแล้วก็ดูท่าทางของกล้ามเนื้อมันจะหายไปได้เองนะครับดูแลสุขภาพจิตตัวเองยังไงก็อย่าไปเครียดอะไรมากครับเครียดมันก็โยนมันทิ้งไปให้เร็วที่สุดนะครับออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนต้องทำนอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าไปสนใจอะไรที่คนอื่นเขาพูดในแง่ลบกับเรานะครับ อย่าลืมนะครับเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ทำให้คนอื่นมาต้องมาตัดสินเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องฟังคำตัดสินคนอื่นถ้าเราฟังแล้วมันรู้สึกอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่ต้องสนใจเขานะครับเพราะเขาไม่ใช่เรานะครับอย่าเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาตัดสินเราเองแล้วเราก็ต้องอย่าเอาบรรทัดฐานของเราไปตัดสินคนอื่นเช่นกันนะครับอยากบริจาคเลือดแต่กลัวมากอยากทราบว่าเคยมีเคสบริจาคเลือดแล้วเกิดอันตรายไหมครับไม่มีครับยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณแบบโลหิตจางอยู่แล้วมันก็บริจาคไม่ได้นะครับ หรืออดหลับอดนอนก็มีปัญหาได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนไหนที่กลัวมากๆเนี่ยเวลาบริจาคนะครับให้คุณนอนลงแล้วบริจาคเสร็จแล้วอย่าลุกเด็ดขาดให้อยู่อย่างนั้นแหละนะครับแล้วค่อยๆนั่งขึ้นมานิดหนึ่งดูว่าคุณมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณเจาะเลือดตอนคุณนั่งอยู่หรือคุณแบบรีบลุกพรวดพราดออกมาหลังจากบริจาคเลือดเสร็จบางคนมีอาการเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วมันจะเหมือนชักแล้วทุกคนในนั้นจะตกใจหมดทุกคนตกใจหมดแน่นอนเพราะมันจะแบบอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ ตกใจแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกลัวมากๆบอกพยาบาลก่อนเลยบอกว่ากลัวมากเลยดังนั้นขอท่านอนนะครับแล้วพอเอาเข็มออกอย่ารีบนั่งอย่ารีบนั่งให้อยู่อย่างนั้นแหละนะครับแล้วค่อยๆนั่งขึ้นมานิดหน่อยถ้ามีอาการมึนหัวนอนลงไปเหมือนเดิมนะครับกินน้ำกินขนมที่เขาเอามาให้นะครับรอจนอาการดีขึ้นแล้วค่อยๆนั่งแล้วนั่งแป๊บหนึ่งนะครับนั่งให้ชัวร์ว่ามันไม่มึนหัว หลังจากนั้นค่อยๆยืนขึ้นมาช้าๆแล้วยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นถ้ามึนหัวกลับไปนั่งใหม่นะครับถ้ายืนแล้วไม่มึนหัวก็ลองยืนแป๊บหนึ่งสัก1นาทีดีแล้วค่อยๆเริ่มเดินเดินแล้วให้มันแน่ใจว่าปกติถ้ามันไม่ปกตินั่งลงไปเหมือนเดิมนะครับแล้วบอกพยาบาลเสียเตือนไว้แล้วนะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดชักขึ้นมานี่ไม่รู้ด้วยนะเว้ยนะครับนอนกี่ทุ่มไม่แน่ไม่นอนครับเมื่อคืนนี้ก็นอนประมาณสัก2ทุ่มนะครับ ตัวยา Molnupiravir ยังใช้รักษาโควิดได้อยู่ไหมครับได้ครับฟังรายได้แป๊บเดียวพอดีแมวที่ฝากเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งไม่สบายไปเอามาไม่เป็นไรครับเพราะสามารถกลับมาย้อนฟังได้ครับมะเร็งเต้านมเวลาลามไปอวัยวะอื่นเรารู้ตัวไหมครับมักจะไม่รู้ครับมันต้องไปตรวจติดตามนะครับคือส่วนใหญ่ถ้ามีอาการแล้วแปลว่ามันลามไปแบบเกินแก้แล้วอะเช่นมีอาการเหนื่อยมีอาการไอเนี่ยลามไปปอดแบบแก้ไม่ได้แล้ว
ลามไปกระดูกปวดกระดูกขึ้นมาอย่างเงี้ยแก้ไม่ได้แล้วเหมือนกันดังนั้นต้องไปตรวจตามที่หมอเขาแนะนำนะครับเสมอนะครับผู้ชายที่เป็นมะเร็งเต้านมมันจะเกิดขึ้นได้เหมือนที่เกิดในผู้หญิงหรือเปล่าเพราะผู้ชายเขาไม่มีท่อน้ำนมต่อมน้ำนมเนื้อเยื่อเหมือนผู้หญิงเกิดได้ครับแต่มีข้อที่มันแตกต่างจากผู้หญิงหน่อยก็คือว่าผู้ชายเนี่ยจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ต่ำกว่าผู้หญิงนะครับแต่มันก็มีโอกาสเกิดมันก็มีนะแต่ยากหน่อย คนที่เกิดได้เนี่ยมักจะเป็นในคนที่มีประวัติมะเร็งเต้านมในครอบครัวนะครับในคนที่มีโรคหนึ่งชื่อว่า Klinefelter syndrome เนี่ยพวกนี้ก็จะเกิดมะเร็งเต้านมได้นะฮะหรือถ้าเป็นผู้ชายที่ข้ามไปเป็นผู้หญิงกินฮอร์โมนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับแต่โอกาสจะน้อยกว่าผู้หญิงหน่อยนะผู้ป่วยหลังทำ bronchoscope ต้องมีอาการดูแลตัวเองหรือเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อ่าขึ้นอยู่กับเขาไปทำอะไรนะครับหลังจากทำ bronchoscopy คือแน่นอนว่าตื่นขึ้นมาอาจจะมึนยาที่เราฉีดเข้าไปนะครับทำให้เขาหลับนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บคอได้เพราะว่าเราใส่กล้องลงไปในคอผ่านคอนะครับก็เจ็บคอมีการไอได้ถ้าเกิดมีการทำ biopsy ก็อาจจะมีเลือดออกมานิดหน่อยได้ถ้าเป็นปกติไม่ต้องกังวลอะไรยกเว้นว่าเลือดมันออกมาเป็นช้อนเลยอย่างงี้ต้องมาตรวจกับหมอใหม่นะครับใน48ชั่วโมงแรกจะมีไข้ได้ เป็นธรรมดาไม่ต้องสนใจอะไรกินยาพาราเซตามอลแค่นั้นนะครับแล้วเดี๋ยวไข้มันก็หายไปเองไม่ต้องทำอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องดูแลแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับทำไมกลืนเสมหะไม่คายทิ้งมันถึงไปสะสมที่ปอดจนเป็นปอดบวมอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับกลืนเสมหะมันจะลงไปในกระเพาะมันไม่ได้ลงไปในปอดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเสมหะข้างในปอดแล้วมันออกมาไม่หมดนั่นแหละครับที่คุณจะเกิดปัญหาปอดอักเสบได้นะครับกลูตาไทโอนสามารถกินเสริมเพื่อหวังผลเรื่องผิวกระจ่างได้ไหมครับได้ครับแต่คุณต้องกินเยอะพอสมควรนะครับ ขอบคุณคุณชนนะครับที่สนับสนุนมานะฮะ Dermoisis เหมือนคนถูกเล่นของในผู้หญิงถ้าเป็นคนโบราณเวลาเห็นตัดออกมาจะฟันธงว่าใช่แน่ๆใช่ครับพวกนี้จริงๆมันไม่ใช่ Dermoid หรอกมันเป็น Teratoma Teratoma คือมันเป็นเนื้อเยื่อที่ข้างในมันมีเนื้อเยื่อตัวอ่อนเรียกอะไร Embryo ของเราเนี่ยแล้วมันสร้างอะไรขึ้นมาในนั้นก็ได้นะครับจะเป็นเนื้องอกที่ประกอบไปด้วยหลายอย่างเช่นฟันผมกระดูกอย่างเงี้ยถ้าตัดออกมาแล้วเราเจอเงี้ยฟันผมกระดูกโอ้โฮโดนเล่นของแหง่ๆแต่เปล่าเลยครับ มันเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาในร่างกายได้จากโรคที่เรียกว่า Teratoma นี่แหละนะครับขวดน้ำผลิตไฮโดรเจนมีประโยชน์อย่างไรบ้างไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับอยากจะกินก็กินได้นะครับอืม move on จากการอกหักอย่างไรบ้างก็ดีที่สุดคือต้องไปออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกนะครับ ไปออกกำลังกายอันเนี้ยช่วยได้ทุกอย่างเลยมันทำให้จิตใจของเราปลอดโปร่งทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วมันก็สามารถทำให้เราดูดีขึ้นได้เหมาะสำหรับความรักครั้งต่อไปที่มันจะเข้ามาถ้าเรามัวแต่จมปลักกับอยู่ที่เดิมเราก็จะเป็นคนที่ห่อเหี่ยวไร้บุคลิกภาพนะครับทำทุกอย่างก็ไม่มีอะไรดีแล้วต่อไปมันก็จะอกหักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอกหักแล้วอกหักอีกเพราะว่าเรามัวแต่เอาความสุขของเราไปผูกติดกับคนอื่นไม่ใช่ผูกติดกับตัวเองมันก็ทำให้โอกาสพัฒนาตัวเอง ไม่มีพอพัฒนาตัวเองไม่มีเราก็จะเป็นคนที่คนอื่นเขาไม่ค่อยอยากจะมาคบด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ดีขึ้นจริงลองปรึกษาจิตแพทย์ดูนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่อย่างใดนะครับมือบวมขาไม่บวมเป็นบางครั้งมักเกิดเมื่อเดินเยอะๆเกิดจากอะไรได้บ้างพวกเนี้ยเลือดมันข้างอยู่ที่มือนะครับก็จะเป็นแบบนั้นได้มันไม่มีวิธีแก้ไขนะครับบอกไว้ก่อน ทานน้ำผักผลไม้ปั่นเกือบทุกเช้าปั่นเองมีผลอะไรบ้างเป็นผลเสียไม่ได้มีอะไรครับกินได้นะเอ่อรู้จัก Pycnogenol หรือเปล่าไม่รู้จักตัวนี้นะครับหมอสู่เอามาทำเป็นวิตามินขายป้องกันรังไข่อักเสบอันนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเท่าไรหรอกครับคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นสารที่ผมไม่รู้จักเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะมีการวิจัยทดลองอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะถ้ามันมีจริงๆเนี่ยผมต้องรู้จักเสียส่วนมากแล้วแหละเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยอื้อฮือ ทำยาตัวใหม่ออกมาโฆษณาเต็มเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่เห็นนะยาประหลาดแค่ไหนมันก็ต้องโฆษณาออกมาแล้วผมก็ต้องเห็นแล้วนะครับถ้ามันไม่มีการโฆษณาออกมาจริงๆมันแปลว่ามันโฆษณาไม่ได้ถ้ามันโฆษณาไม่ได้แปลว่ามันเกินจริงนะครับข้อมูลไม่ชัดเจน FDA อเมริกาเนี่ยเข้มข้นสุดๆดังนั้นถ้าเขาไม่สามารถออกมาโฆษณาได้เนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยข้อมูลยังไม่พอแล้วล่ะนะครับหรือมันไม่ดีขนาดนั้นถูกไหม
เพราะ FDA อเมริกาเนี่ยถ้าเกิดคุณเอามาโฆษณาบอกว่ายานี้ทำโน่นทำนี้ได้มันต้องมีหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่จะไปตอบ FDA ว่าเฮ้ยยาของเราทำอย่างนั้นอย่างงี้ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณเอามาโฆษณาแล้วคุณไม่มีข้อมูลชัดเจนเนี่ย FDA เขาก็ซูบริษัทคุณเจ๊งไปเลยนะดังนั้นเนี่ยของใหม่เนี่ยผมเห็นก่อนแล้วแหละนะครับยาคาร์บอนที่ต้องทานตอนท้องเสียมีโทษอะไรไหมไม่มีครับทานได้ครับจะดูดซับแบคทีเรียและจุลินทรีย์ในร่างกายไปด้วยไหมไม่ครับติดตามผมอาหารสมองล้วนๆดีแล้วครับถ้าเราเอาความรู้ที่ผมให้ไปแล้วเอาไปใช้ต่อได้เนี่ยดีนะครับโซดาผสมมะนาวดื่มอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ดื่มตอนที่คุณอยากจะดื่มมันจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่าถ้าผมตอนเนี้ยท้องอืดมีลมเยอะๆดื่มเข้าไปยิ่งท้องอืดใหญ่เลยน้ำโซดามีแต่เนาะแก๊สเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดตอนเนี้ยผมไม่อยากจะกินน้ำโซดามะนาวเนี่ยกินเข้าไปก็ไม่อยากกินเลยกินเข้าไปก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดวันเนี้ยผมเกิดอยากจะกินโซดามะนาวมากๆเลยผมกินเข้าไปผมจะได้ประโยชน์เพราะว่ามันทำให้ผมมีความสุขถูกไหมถ้าผมไม่อยากกินเข้าไปผมจะมีความทุกข์ขึ้นมาแทนดังนั้น เลือกกินให้มันเหมาะสมกับเวลาที่เราอยากจะกินนะครับนอกนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับมันก็คือน้ำธรรมดานี่แหละนะครับเราต้องมาดูที่ปริมาณน้ำที่เราดื่มเข้าไปในแต่ละวันจะดีกว่านะครับเกล็ดเลือดสูง1.2ล้านตรวจยีนเพราะว่าอ่ายีนคาวผิดปกติคืออะไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันคาวเวลานี้เลือดออกจะหยุดช้ามีข้อแนะนำอะไรไหมอันนี้ต้องไปรักษาอยู่แล้วครับมันต้องมีการกินยานะครับยาอย่างน้อยก็แอสไพรินน่ะเพราะว่าเออเดี๋ยวคนอาจจะงงว่ากินไปทำไมเพราะแอสไพรินกินแล้วมันแบบว่าเฮ้ยทำให้เลือดออกง่ายนี่หว่านี่เราก็เลือดออกง่ายอยู่แล้วกินไปทำไมต้องบอกอย่างงี้ครับ เวลาเกล็ดเลือดเนี่ยมันควรจะต้องทำงานโดยการไปอุดไม่ให้เลือดเราออกง่ายถูกไหมแต่ถ้าเกล็ดเลือดมันเยอะจนเกินไปมันจะเกิดภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า platelet dysfunction คือเลือดจะออกง่ายแทนที่มันจะเฮ้ยเกล็ดเลือดเยอะยิ่งควรจะเลือดออกยากสิไม่ใช่นะมันจะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาดังนั้นต้องกินพวกแอสไพรินกันไว้ก่อนด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องลดปริมาณเกล็ดเลือดพวกนี้ลงมาอันนี้วิธีการลดต้องไปถามคุณหมอแล้วว่าอาจจะต้องกินยา Hydroxyurea หรือว่ากินอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับหรือยามุ่งเป้าบางตัวนะครับ 3 ทุ่มไปนอนก่อนดีกว่าครับอืม distancing mask wearing hand washing ไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนเลยเนาะกล้ามเนื้อต่อนแรงไม่ต้องผ่าตัดสามารถหายได้หรือเปล่าได้ในบางกรณีมั้งครับแต่บางกรณีก็ไม่ได้ครับวิธีเรียนรู้ให้ได้ไวขึ้นทำยังไงดีก็ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งแต่ละสิ่งเนี่ยช้าๆแต่ต้องเข้าใจนะครับถ้ารีบทำความเข้าใจมันจะไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับมันอาจจะอยู่กับเราแป๊บเดียวแล้วเราก็ลืมไปก็ได้นะอืม หลานชายขึ้นนอนตอนนี้ตอนตี2ตื่น7โมงตื่นไปทำงานตอนเย็นกลับมาอาบน้ำกินข้าวหลับหน้าคอมตื่นมาเล่นคอมนอนอีกรีไซเคิลอยู่นี้ไปเรื่อยน้ำหนักขึ้นและเห็นไม่สบายใจผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับแต่ว่าไม่รู้จะไปบอกยังไงเขาได้เนาะพ่ออายุ81หลอดเลือดหัวใจมีโรคประจำตัวกินยาวันละหลายเม็ดตอนนี้กินข้าวไม่ค่อยได้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษตามหมอนัดหมอบอกโซเดียมโพแทสเซียมต่ำอืม คือทุกคนเนี่ยที่เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คุณต้องย้อนกลับไปที่ผมสอนเสมอออกกำลังกายหรือยังถ้ายังทำเสียอาหารกินได้น้อยไม่เป็นไรคุณกินให้มันบ่อยมื้อขึ้นก็อาจจะช่วยได้นะครับแล้วก็ต้องเลือกอาหารที่มันดูมีประโยชน์หน่อยไม่ใช่แบบเฮ้ยเราอยากกินอะไรตามใจปากแล้วมีโรคเยอะๆอันนี้ไม่ได้นะครับนอนพอไหมถ้านอนพอแล้วยังง่วงระหว่างวันเปล่าถ้าง่วงไปตรวจการนอนหลับให้เรียบร้อยเสียถ้ามีปัญหาก็รักษาเสียความเครียดแก้หรือยัง ถ้ายังไม่แก้ก็ต้องแก้นะครับปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นยังไงมีหรือยังได้คุยกับคนอื่นไหมหรือว่าวันๆอยู่แต่บ้านดูแต่ทีวีอันนี้ไม่ได้นะครับมันต้องแก้ให้ครบองค์นะอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็มีปัญหานะครับออกกำลังกายแล้วมีอาการเน้นเน้นที่คอฮะแปลว่าอะไรอาการเน้นที่คอไม่รู้ครับมันแปลว่าอะไรยังไม่รู้เลยดังนั้นก็บอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันลองอธิบายมาก่อนดีกว่าคุณนิน KPS นะครับอาการเน้นที่คอมันแปลว่าอะไรครับ ท่า squat ทุกแบบขอแบบขากระชับตอนนี้กางเกงหลวมแล้วแก้มป่องๆก็หายไปแล้วอืม
แต่แก้มกลมๆไม่กลับคืนย้อนมาแปลว่าอะไรขอท่า squat ทุกแบบคุณก็ squat แล้วก็เปลี่ยนมุมการวางขาไปได้เรื่อยๆครับมันตั้งแต่เอาขาชิดกันเอาขาห่างกันนิดหนึ่งเอาขาห่างกันมากๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับหรือเนี่ยพวกเนี้ยนะครับลองเปลี่ยนมุมการวางขาไปเรื่อยๆแล้วก็ squat ดูนะครับแล้วไม่ใช่เปลี่ยนแค่มุมอย่างเดียวความกว้างความแคบก็ลองเปลี่ยนมุมเท้าที่วางอย่างงี้วางอย่างงี้วางอย่างงี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ mix and match กันดูนะครับ ขอบคุณคุณกนกวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับเต้นแอโรบิกหรือเปล่าไม่ได้เต้นครับยาฮอร์โมนไทรอยด์กับวิตามินกินพร้อมกันได้หรือเปล่าได้ครับเอแต่เดี๋ยวถ้าฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ได้ถ้ายาฮอร์โมนไทรอยด์ของคุณหมายความว่าเป็นยา L-Troxin น่ะ Levothyroxine ตัวเนี้ยอย่ากินพร้อมกับวิตามินนะครับเพราะมันจะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมได้ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยควรจะกินตอนท้องว่างถ้าเป็นไปได้นะครับยกเว้นคนที่กินแล้วมันคลื่นไส้มันก็ทำอะไรไม่ได้ต้องไปกินกับอาหารแต่โดยทั่วไปแนะนำว่ากินตอนท้องว่างเช่นก่อนนอนอย่างเงี้ยอาจจะดีนะครับแต่อย่าไปกินคู่กับวิตามินอย่างอื่นมันอาจจะมีการแข่งกันดูดซึมนะทำให้ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ที่มันเข้าไปในร่างกายเรามีไม่พอนะครับต้องระวังตรงนี้นะ ผัดวันประกันพรุ่งเป็นปัญหาสุขภาพไม่เลิกอย่างไรครับก็ต้องเลิกผัดวันประกันพรุ่งก่อนเลยนะครับอืมต้องเลิกผัดวันประกันพรุ่งก็ต้องเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆเห็นผลเร็วก่อนอย่าไปทำอะไรที่ยากๆนะครับเช่นว่าเฮ้ยเราจะลดน้ำหนักให้ได้ในสิ้นเดือนนี้คือตอนนี้เป็นอ้วนเป็นหมูอยู่แล้วเงี้ยจะลดน้ำหนักมันลดไม่ได้หรอกต้องเริ่มจากง่ายๆเช่นว่าเฮ้ยฉันน่ะจะเดินให้ได้วันละ5,900ก่อนเริ่มง่ายๆก่อนเลย นะครับแค่นี้เลยอย่างตอนนี้ปกติไม่เคยเดินก็ลองเดิน5,900ก่อนหรือถ้าแบบทำงานทั้งวันนั่งอยู่กับที่ทั้งวันก็บอกว่าเนี่ยวันเนี้ยทุกๆ20นาทีอะฉันจะลุกขึ้นมาหมุนไปหมุนมาทำอะไรสักอย่างทำแค่ของง่ายๆก่อนแล้วพอทำได้แล้วเนี่ยค่อยเพิ่มความเยอะความยากเข้าไปนะครับอย่าไปเริ่มของยากก่อนเพราะมันจะทำไม่ได้นะครับลุกเดินหน้าเย็นเลยเกือบไปก็ว่างั้นเหมือนกันนะครับไม่ต้องรีบนะครับ Cymbalta หรือ Duloxetine 30มิลลิกรัมตอนเช้าวันละ1เม็ดมาเกือบ10ปีหากวันไหนไม่ได้ทานยาจะมึนๆควบคุมตัวเองยากขับถ่ายรวนหิวบ่อยอนาคตจะมีผลอะไรบ้างไม่มีผลนะครับกินได้นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดทุกปีอันตรายไหมไม่อันตรายครับปลอดภัยยิ่งกว่าปลอดภัยแล้วดีกว่าไม่ฉีดด้วยซ้ำไปนะครับกรณีเด็ก13ถูกผู้ใหญ่จ้างให้ดื่มเหล้าจนช็อกหมดสติอันนี้ไม่ได้ไปตามข่าวนะครับก็อย่าไปกินแล้วกันแบบนี้ต้องแก้ไขอย่างไรเป็นการเร่งด่วนไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนครับดูแค่การหายใจของเขายังเป็นปกติดีไหมถ้าไม่ปกติใส่ท่อช่วยหายใจครับที่เหลือคือรักษาประคองอาการเฉยๆเดี๋ยวเด็กมันก็จะดีขึ้นเองนะครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าหมดสติสำลักเข้าปอดอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะมันต้องไปดูแลว่ามีการติดเชื้อในปอดหรือปอดอักเสบอะไรหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีการปรับเครื่องช่วยหายใจมันเหมาะพวกนั้นเป็นต้นนะครับ ตรวจเลือดโดยตรวจแบบ DNA พบว่าเป็นพาหะทาลัสซีเมียโลหิตจางแต่บริจาคเลือดโลหิตไปแล้ว25ครั้งคนเอาเลือดเราไปใช้จะมีผลเสียไหมครับไม่มีผลเสียครับถ้าเกิดเป็นทาลัสซีเมียเป็นพาหะทาลัสซีเมียอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นโลหิตจางด้วยเนี่ยมีปัญหากับคุณนี่แหละนะครับคนเอาไปไม่มีปัญหาอะไรกิน Whey โปรตีนส่งผลเสียกับร่างกายไหมไม่ครับก็กินให้มันเพียงพอแล้วก็ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับเคยอกหักหรือเปล่าเคยครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเราออกกำลังกายมันก็หายนะครับ ฉีดวัคซีน HPV 4สายพันธุ์แล้วฉีด9สายพันธุ์อีกได้ไหมครับได้ครับและควรด้วยครับวัคซีนไข้เลือดออกควรฉีดไหมควรครับขอบคุณคุณปิตินันท์นะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็ส่งรูปหมาชิบะมาอืมอันนี้อะไรเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งมีคนส่งข้อความมาอืมอ๋อไม่มีอะไรพูดถึงหมาชิบะคุณรู้จักไอ้อ่า Dogecoin เปล่าหรือ DOGE Dogecoin ที่มันเป็น Cryptocurrency อะแล้วสมัยก่อนมันเคยมี meme ตัวหนึ่งที่มันเอาหมาชิบะมาที่ทำหน้าแบบมองเอียงๆอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนต้องเคยเห็นแหละไอ้หมาตัวเนี้ยนะครับใช่ไหมรู้ไหมว่าต้นแบบของเขาเนี่ยมาจากหมาที่ญี่ปุ่นตัวหนึ่งชื่อKobatsu เพิ่งตายไปไม่นานนี้เองอะเสียดายมากเลยนะครับรู้สึกว่าเอ่ออายุเยอะด้วยมั้งหมาตัวเนี้ยคือตายเพราะอายุเยอะ
อายุน่าจะ18ปีอะหมาตัวเนี้ยคืออยู่มานานมากแล้วเมื่อเทียบกับหมาทั่วไปอายุ18เนี่ยแก่มากแล้วนะครับหมา Kobatsu นี่เพิ่งจะเสียไปเองผมก็ตาม Instagram หมาตัวนี้อยู่นะครับก็ไปดูอยู่เรื่อยๆนะครับเพิ่งจะเสียไปแต่เป็นหมาต้นแบบของมีมหมาที่มันทำหน้าเอียงๆอย่างเงี้ยแล้วมองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นั่นแหละนะครับเมนูโปรดตอนเช้าไหมครับไม่มีครับปกติตอนเช้ากินแต่ Whey Protein นี่แหละง่ายดี เคสที่ทำบอลลูนใส่สเต็นท์4 เดือนแล้วมีปัญหาที่ต้องผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีมีความเสี่ยงสูงมากเคสที่แบบนี้พบบ่อยหรือเปล่าเอ่อก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกถ้ามันต้องผ่าแบบฉับพลันเพราะว่ามันต้องหยุดให้ยาที่ทำให้เลือดแข็งตัวช้าลงก่อนก็คือต้องหยุด Antiplatelet นี่แหละส่วนใหญ่ปกติพวกเนี้ยใน4 เดือนแรกเราจะต้องกิน Aspirin กับ Clopidogrel หรือ Plavix อยู่นะครับหรือว่าจะไปกินตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันต้องผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีนี่คือผ่าตัดต้องด่วนนะถ้าไม่ด่วนเราไม่ผ่านะครับคือพวกนี้ก็อาจจะต้องให้ระดับ platelet เข้าไปในร่างกายในช่วงที่เราผ่าตัดเพราะไม่งั้นเลือดออกแน่นอนนะครับแล้วก็ช่วงที่ให้ platelet เข้าไปเนี่ยหรือว่าเราหยุดยาเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการเกิด stent พวกนั้นมันตันนะครับถ้ามันตันนี่ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงแน่นอนนะครับแต่ถ้ามันเร่งด่วนคือไม่ผ่าก็ไม่ได้เนี่ยก็ต้องผ่าไปแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงไปนะครับ ไม่มีทางไหนที่ปลอดภัย100%ผมบอกไว้ก่อนนะบางคนจะแบบมันมีวิธีอะไรไหมหรือต่างประเทศเขาทำกันยังไงก็ทำกันอย่างเดียวเนี่ยแหละเหมือนกันนั่นแหละครับออกกำลังกายส่งผลดีต่อสายตาอย่างไรบ้างเอ่อก็ช่วยเรื่องสายตาให้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอะครับสมุนไพรตีพรามะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกทุกวันมีอันตรายต่อร่างกายไหมไม่น่าจะมีอะไรครับเด็ก12ขวบมีต่อมหลังหูนูนขึ้นมาผ่าออกไม่เจอเนื้อร้ายหลังจากนั้น3เดือนก็นูนขึ้นมาน่าจะเป็นอะไรไหมครับ ต้องไปถามคุณหมอที่เขาผ่าครับเพราะว่าเขาจะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอยู่แล้วว่ามันเป็นชิ้นเนื้ออะไรนะครับยังไงก็ตอบได้เลยว่ามันคืออะไรต้องไปดูจากชิ้นเนื้อที่ตรงมาตรวจนะครับว่าชิ้นเนื้อนั้นคืออะไรพ่ออายุ70ปีเป็นไขมันพอกตับตรวจ FibroScan Stiffness ได้9.1ซึ่งน้อยนะครับUAP 285ขอถามว่าเป็นหนักหรือเป็นอันตรายมากไหมไม่ได้อันตรายมากรักษายังไงรักษาเหมือนไขมันพอกตับธรรมดาที่ผมเคยสอนไปนะครับมีคลิปเรียบร้อยแล้วในนั้นไปดูด้วยนะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับถ้าอ้วนก็แน่นอนต้องลดน้ำหนักถ้าไขมันสูงก็ต้องลดไขมันมันลงมาถ้ามีเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ได้100%นต์นะครับเท่านั้นเลยนะเชื้อแบคทีเรียเวลาที่เราติดเชื้อร่างกายจะเรียนรู้แล้วไม่ติดเชื้อนั้นอีกไหมครับไม่ครับมันติดได้อีกนะครับ เจอบางโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่ากินแต่เนื้อเน้นมันๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องกิน Carb แบบนี้จริงไม่จริงครับโดนหลอกแล้วครับอย่างงั้นเป็นหมอต้องตรวจคนแค่วันละกี่เคสแล้วแต่ว่าหมอที่เขาตรวจนี่คือเป็นหมออะไรนะครับขอบคุณคุณ THAP นะครับที่สนับสนุนมานะครับไม่ทราบว่าความรู้ทางการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์ปัจจุบันมีความขัดแย้งกันมากไหมครับมีวิธีการจัดการอย่างไรการแพทย์ทางเลือกเนี่ย อืมมันมีศาสตร์การแพทย์ทางเลือกที่เรียนจริงๆอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งกับการแพทย์ทางเลือกที่มันคิดขึ้นมาเองไอ้พวกคิดขึ้นมาเองนี่แหละตัวปัญหานะครับแล้วก็พวกที่เชื่อทางการแพทย์ทางเลือกมากจนเกินไปแล้วก็เอามันมาใช้แบบแปลกๆอย่างเงี้ยมีปัญหาที่เชื่อมั่นใจว่าแบบอย่างมีหมอการแพทย์ทางเลือกคนหนึ่งการแพทย์แผนไทยคนหนึ่งเนี่ยที่ออกมาบอกว่าเนี่ยก็กินสมุนไพรพวกเนี้ยสามารถที่จะต้านพิษจากวัคซีนโควิดไอ้เนี่ยมั่วชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็คิดสูตรสมุนไพรขึ้นมาบอกว่าไอ้นี่ใช้นั่นได้ดีอันนี้ทำให้อายุยืนล้างพิษทุกอย่างอันเนี้ยบ้าแล้วนะครับเรียกว่าสมองเพี้ยนนะครับถ้าพวกนี้แน่นอนว่าขัดกันชัดเจนถามว่ามีทางแก้ยังไงมันแก้ไม่ได้ครับก็ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชนทั่วไปนะครับเพื่อให้เขามั่นใจได้ว่าเฮ้ยไอ้แบบไหนเนี่ยควรเราต้องมีต่อมทำงานแล้วไอ้อย่างงี้ไม่ถูกแล้วนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็ต้องพึ่งทางรัฐบาลแล้วครับว่าให้เขาปราบปรามความรู้ที่มันไม่ถูกต้องอย่างจริงจังอย่าให้คนพวกนี้ได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งสูงใหญ่นะครับไม่ฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องเช่นเป็นอธิบดีเป็นอ่าผออะไรสักอย่างอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็จะยิ่งทำให้โลกเรามันมั่วไปหมดนะครับดังนั้นก็ต้องพึ่งทางรัฐบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับอย่างที่ผมช่วยได้อย่างเดียวก็คือคอยตีคนพวกนี้ว่าเมื่อไหร่ที่ความรู้มันมั่วผมก็จะมาบอกว่าตรงๆว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ก็ได้แค่นั้นเลยนะส่วนบางอย่างที่มันถูกต้องและจะใช้ร่วมไปกับการรักษาแผนปัจจุบันอันเนี้ยเห็นด้วยนะครับถ้าจะใช้แพทย์ทางเลือกอย่างเดียวแล้วบอกว่า
เนี่ยเป็นสูตรเนี่ยเขาใช้กันมาตั้งนานแล้วใช้รักษาป้องกันโรคมะเร็งอันนี้มั่วชัดๆเพราะว่าการแพทย์แผนไทยถ้าคุณไปดูไม่มีตัวไหนรักษามะเร็งได้สักตัวเดียวไม่มีนะครับไม่มีเลยด้วยนะครับมีแค่บรรเทาอาการแต่ไม่สามารถรักษามะเร็งได้ดังนั้นถ้าหมอทางการแพทย์แผนไทยคนไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่าไอ้นี่สมุนไพรแบบนั้นแบบนี้เขาใช้กับการรักษาโรคมะเร็งมาตั้งแต่ช้านานมั่วแล้วครับมันใช้รักษาไม่ได้แต่ใช้บรรเทาอาการได้ แค่นั้นเลยก็ต้องพึ่งการรักษาแผนปัจจุบันเท่านั้นนะครับแล้วคนที่บอกว่าเป็นมะเร็งห้ามกินอันนั้นห้ามกินอันนี้ห้ามกินอันนู้นอันนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะครับไม่น่าจะใช่แล้วเพราะในทางการแพทย์มันไม่มีแบบนั้นแล้วของเรามีข้อมูลการทดลองชัดเจนของคุณมีไหมไม่มีมีอะไรมีแค่อ้างกันว่าเขาพูดมาอย่างนั้นในอดีต ไม่เกี่ยวกับอะไรกันเลยหรือบางคนก็ใช้วิทยาศาสตร์ปลอมๆบอกว่าเนี่ยมันมีคนวิจัยว่าเอ๊ะน้ำตาลมันไปเร่งการเจริญเติบโตของมะเร็งเป็นอย่างงั้นอย่างงี้คืองานวิจัยอันนั้นน่ะมันยังเป็นงานวิจัยระดับแบบประถมอยู่เลยนะครับยังไม่มีงานวิจัยแบบนั้นที่ออกมาใช้กับคนจริงๆดูซิว่าคนที่กินน้ำตาลเยอะมันเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าคนที่เป็นมะเร็งกินน้ำตาลเยอะแล้วมันเป็นมะเร็งใหญ่ขึ้นไหมไม่มีงานวิจัยตรงนั้นแล้วคุณจะเอาอะไรมาอ้างล่ะไม่มีนะครับพอเถียงไม่ได้ก็จะวน loop เดิมอ้างโน่นอ้างนี่ไปเรื่อยๆอ๋อหมอเนี่ยมัน ให้การรักษาแผนปัจจุบันก็ได้ตังค์ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนไข้มาหาหมอหมอก็ไม่ได้ตังค์เนี่ยก็ใช้เสียอย่างเงี้ยสุดท้ายตัวเองก็ขายสมุนไพรได้ตังค์เสียเองถูกไหมแล้วพอคนไข้ไม่หายป่วยมาหาใครล่ะหมอแผนปัจจุบันใครรับกรรมหมอแผนปัจจุบันอยู่ดีนั่นแหละนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะอืมญาติเป็นเส้นเลือดสมองตีบประมาณ2 ปีชักบ่อยมากประมาณ3 เดือนครั้งหนึ่งแบบนี้อยู่ได้อีกนานไหมครับไม่น่านานครับ ต้องไปหาหมอแล้วดูแลดีๆ เพราะว่าอาจจะต้องปรับยากันชักแล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นต้นกำเนิดชักเช่นนอนไม่พอเครียดง่ายอาหารไม่ยอมกินนะครับน้ำกินไม่พอพวกเนี้ยเดี๋ยวชักนะครับโดปามีนที่ได้หลังจากการออกกำลังกายเช่นไปยิมตอนเช้าหลั่งทั้งวันเลยไหมครับโดปามีนมันหลั่งทั้งวันอยู่แล้วนะครับแต่จะมากน้อยแล้วแต่ช่วงนะครับ Botox ระยะ6ทุก6เดือนระยะยาวจะเป็นอันตรายหรือเปล่าฟิลเลอร์ชนิดไหนมีความปลอดภัยสูงอันเนี้ยผมว่าน่าจะต้องถามหมอผิวหนังเนาะเพราะว่าผมไม่เชี่ยวชาญนะครับผมไปฉีดมาผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะไรยังไงบ้างนะครับทุก6เดือนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับผมว่ามันโอเคแต่บางคนถ้าฉีดไปนานๆบ่อยๆมันก็อาจจะดื้อ Botox ได้นะครับพวกนั้นก็จะต้องเปลี่ยนชนิด Botox นะครับไปเป็นชนิดที่มันไม่มีโปรตีนปนอยู่ในนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันดื้อทั้งโปรตีนทั้งไอ้ตัว Botox เองเนี่ยมีแค่วิธีเดียวครับคุณต้องเว้นการฉีดไปเลย2ปีนะครับหรือนานกว่านั้นแล้วค่อยกลับมาทดลองใหม่นะครับ สมมุติว่าคุณจะมีการดื้อที่ตัวโปรตีนหรือดื้อที่ตัว Botox เนี่ยรู้สึกว่าที่ศิริราชเนี่ยเขาจะมีให้ตรวจนะคุณก็ลองไปตรวจกับเขาแล้วกันนะครับผมไม่รู้รายละเอียดนะคุณต้องไปถามเขาเองนะผมรู้อยู่แค่นี้นะครับฟิลเลอร์ชนิดไหนที่มีความปลอดภัยก็ต้องเป็นชนิดที่มันได้รับการรับรองจาก FDA แล้วต้องไม่ใช่ของปลอมแล้วคุณต้องดูเสมอว่าไอ้ฟิลเลอร์ที่เขาเอามาฉีดให้คุณน่ะไม่ได้อยู่ๆไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ต้องมีกล่องต้องมีเลขต้องมีการดูคุณต้องไปถามคุณหมอผิวหนังให้ชัดเจนนะครับ นอนกรนตื่นมาไม่เพลียไม่ง่วงต้องไปตรวจการนอนหลับไหมครับถ้าเกิดนอนกรนมันก็อันตรายด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับและถ้านอนกรนชัวร์ๆมันก็มีโรคปัญหาชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะรักษามันก็ได้หลายอย่างเนาะจากการออกกำลังกายที่ผมเคยสอนท่าออกกำลังกายในการลดกรนไปแล้วถ้าทำแบบนั้นแล้วหายกรนก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าทำแล้วมันไม่หายอันนี้ก็ต้องใช้ CPAP หรือว่าวิธีอื่นๆนะครับซึ่งตรงนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอถ้าเกิดคุณจะใช้ CPAP ไปเลยได้ไหมโดยไม่ตรวจการนอนหลับ ได้ครับแต่ว่าคุณก็จะเบิกไม่ได้คุณต้องเอาเงินในกระเป๋าคุณจ่ายไปเองซึ่งมันก็แพงเหมือนกันนะครับอืมเครื่องหนึ่งต่ำๆก็อยู่ที่20,000น่ะแต่ถ้าเป็นเครื่องจีนบางอย่างก็จะถูกกว่านั้นแต่ว่าเครื่องที่ราคาถูกมันก็จะใส่แล้วไม่ค่อยสบายมีเสียง่ายแล้วก็ฟังก์ชันไม่ค่อยเยอะนะครับมันก็ต้องเลือกเอาเองตามเงินในกระเป๋าที่มีนะครับถ้าเกิดอยากได้เครื่องตัวท็อปเลยโดยที่คุณไม่ต้องการประกันเบิกหรือว่า อะไรพวกเนี้ยแล้วคุณจ่ายเงินเองได้นะอยู่ที่ประมาณ60,000กว่าบาทนะครับบางทีก็ลดราคาเหลือ50,000นิดๆนะครับลองไปดูแล้วกันมันแพงนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดคุณมีประกันมีอะไรพวกนี้มันก็จะบังคับให้คุณต้องไปตรวจการนอนหลับก่อนถึงจะจ่ายไอ้เครื่องพวกนั้นให้ได้แล้วบางกรณีถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เบิกแค่20,000เท่านั้นเองถ้าเกินนั้นคุณต้องจ่ายเองนะครับบอลไทยตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนั่นสิครับป้าไปตรวจแล้วไม่มีผลอะไรดีแล้วครับ อยากเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันไปด้วยทำคัตกับเบาต์สามารถทำได้หรือเปล่าก็ไม่ควรนะครับหรือ
บางคนจะเรียกว่า lean bulk หรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับมันทำด้วยกันไม่ได้นะครับคุณต้องแบบไม่งั้นคุณต้องทำสายกลางๆเช่นอย่าไปเพิ่มแคลอรีมากเกินไปนะครับในขณะที่ร่างกายคุณมันยังรับไม่ได้นะครับบางคนบอกฉันขอกินเลย3,000แคลอรี4,000แคลอรีแต่ตัวเองยังรีบๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็อ้วนพุงเพลสิครับถูกไหมเราต้องกินตามปริมาณกล้ามเนื้อที่เรามีก็คอยสังเกตตัวเองแล้วกันว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นหรือยังหรือว่าเฮ้ยไขมันมันมากหรือยังถ้าไขมันมากคุณก็ไม่ต้องกินให้มันเยอะเท่าไร เพิ่มกล้ามเนื้อก่อนนะครับไขมันจะได้อยู่กลางๆไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับหากแพ้ตาพร่ามัวจากยาแพ้วัณโรคหันมาทานผักผลไม้ขิงข่ากระเทียมช่วยให้อาการดีขึ้นไหมไม่เลยครับนี่ยาวัณโรคจริงๆมันไม่ควรจะแพ้ตาพร่ามัวนะแต่มันจะมีตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าEthambutol นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีผลต่อตาได้ดังนั้นต้องไปตรวจตาทุกๆ6เดือนนะเป็นโรค SLE หมอบอกว่า1เม็ด Prednisolone ต้องกินอีก2ปีลดไม่ได้แล้วอยากลด จริงไหมครับจริงตามที่หมอเขาบอกครับส่วนใหญ่มันจะลดไม่ได้นะครับแล้วโดยทั่วไปถ้าต้องการลดเนี่ยมันจะต้องกินคู่กับยาตัวอื่นนะครับเช่น Hydroxychloroquine เป็นต้นนะครับเป็นโรคกระเพาะลำไส้แปรปรวนม้ามโตนิดหน่อยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเคยมีเลือดออกเป็นหยดๆจากผิวหนังบริเวณลิ้นปี่7-8หยดครั้งเดียวบริเวณใต้ผิวหนังแขนมีจุดแดง2-3นิ้วจุดอาการไม่ดีขึ้นปวดเพราะว่างดอาหารมึนเดี๋ยวนะอ่านแล้วงงมากเลย แล้วก็ส่งมาหลายข้อความส่งมาอันเดียวเลยดีกว่าจะได้เข้าใจว่ามันยังไงโรคกระเพาะหายแล้วลำไส้แปรปรวนยังอุจจาระใหญ่และแข็งอยู่ก็ตอนแรกถ่ายเหลวทุกวันปวดท้องอันนี้มีวิธีการรักษาอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรวิเคราะห์การเยียวยาทุกข์ใจมากคือผมอ่านของคุณแล้วยังงงไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเลยนะครับม้ามโตไม่เกี่ยวข้องกับโรคที่คุณเป็นดังนั้นคุณต้องไปหาว่าทำไมม้ามถึงโตนะครับถ้ามันมีเลือดออกง่ายก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับม้ามเนี่ยแหละมันสร้างแอนติบอดีอะไรสักอย่างผิดปกติทำให้ มันเลือดออกง่ายก็ได้นะครับดังนั้นต้องไปตรวจกับคุณหมอโรคเลือดว่ามันเกี่ยวอะไรกับม้ามตัวนี้หรือเปล่านะซึ่งเรื่องเนี้ยถามหมอโรคเลือดก่อนแล้วคุณก็จะทราบได้ว่าม้ามมันเป็นเพราะอะไรมันถึงโตนะครับอยู่ๆมันไม่ควรจะโตได้นะครับนิ่วในถุงน้ำดีไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเลือดพวกนี้นะครับก็ต้องไปรักษาตามซึ่งผมเคยทำเรื่องคลิปนิ่วในถุงน้ำดีไปแล้วไปฟังคลิปนั้นดูโรคกระเพาะผมก็ทำคลิปไปแล้วลำไส้แปรปรวนผมก็ทำคลิปไปแล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณมีหลายๆโรคปนกัน ก็ต้องไปดูทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวที่ต้องไปถามหมอก็คือม้ามที่มันโตต้องถามหมอโรคเลือดนะครับตามนี้ตรงๆเลยนะครับแผลเป็นแผลจากอีสุกใสที่หน้าแนะนำอย่างไรถ้าแผลหายไวๆอย่าไปแกะมันนะครับอย่าแกะมันเด็ดขาดไม่ฉะนั้นจะเป็นยิ่งเยอะใหญ่แล้วพอมันเริ่มแห้งเริ่มหายแล้วเนี่ยให้เอาไอ้ตัวซิลิโคนเจลแปะไว้มันจะไม่ค่อยเป็นคีลอยด์นะครับอืม เจอเหตุการณ์ที่ช็อกมาเหมือนจิตใต้สำนึกมันยังจำได้แต่ไม่รู้สึกเครียดตอนนี้มีผลทางร่างกายสมรรถภาพลดลงไม่แข็งตัวจะเริ่มแก้อย่างไรเนี่ยต้องไปหาหมอจิตเวชก่อนเลยครับเพราะว่าบางทีคุณเครียดแต่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณเครียดกับเรื่องพวกนั้นนะครับเรื่องนี้ต้องไปแก้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับคนที่เปลี่ยนไตหมูตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมล่าสุดคิดว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ติดตามแล้วเพราะว่ามันไม่ออกข่าวมานะครับสูตรยาถ่ายพยาธิหน่อย ก็กิน Albendazole ธรรมดาก็ได้ครับ Albendazole แค่400มิลลิกรัมเช้าเย็นวันเดียวจบเลยก็ได้นะครับหรืออย่างมากก็3วันก็พอนะครับมีซิสต์ที่ตับอ่อนผ่าซิสต์ออกไปแล้วตัดปลายหางตับอ่อนบางส่วนและตัดม้ามออกนอกจากฉีดวัคซีน Pneumovax ทุก5ปีไข้หวัดใหญ่ทุกปีต้องดูแลอะไรบ้างเป็นพิเศษบริจาคเลือดได้อยู่หรือไม่ถ้าซิสต์เป็นซิสต์ธรรมดาก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ถ้าตัดม้ามออกไปแล้วเนี่ยอืมตัดม้ามออกเนี่ยมันจะต้องไปฉีดยาตัวอื่นด้วยนะครับ เช่นวัคซีนป้องกันอ่าโรคไข้สมองอักเสบ Meningococcus นะครับอันนี้โรคกาหลังแอ่นนะ Meningococcus ก็ต้องไปฉีดยาตัวนี้ด้วยนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องไปฉีดก็คือตัวที่ไม่รู้ภาษาไทยมันจะเรียกว่าอะไรHaemophilus influenzae นะครับ HIV อะตัวเนี้ยไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนกันต้องไปถามคุณหมอเขาต้องฉีดมีวัคซีน3ตัวที่ต้องฉีดปอดอักเสบที่คุณว่านะครับแล้วก็ไอ้ไข้การหลังแอ่น Meningococcus นะครับแล้วก็ HIV ไม่ใช่ HIV นะ HIV ไม่มีวัคซีนนะมีแต่ HIV นะครับ Haemophilus influenzae B นะครับเดี๋ยวนี้มันมีแบบครบทุกสายพันธุ์นะครับแล้วนะต้องไปฉีดตัวนั้น
บริจาคเลือดได้หรือเปล่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะครับพวกเนี้ยเลือดมันจะมีลักษณะผิดปกติตัวหนึ่งนะครับถ้าเราไปส่องดูเม็ดเลือดมันจะมีตัวที่เรียกว่า Howell Jolly Body นะครับซึ่งมันแปลได้เลยว่าไอ้คนเนี้ยตัดม้ามาเลยมีลักษณะแปลกประหลาดอยู่ในเม็ดเลือดนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปบริจาคนะครับแต่เอาจริงๆมันบริจาคได้ไหมได้ครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปวดฟันอยู่ฉีดได้ไหมครับได้ครับแต่ก็ไปทำฟันด้วยนะครับ มีวิธีทำให้ไม่ปวดหัวจากความเครียดหรือเปล่าปวดมากจนทำงานไม่ได้คือถ้าเกิดคุณปวดหัวจากไมเกรนน่ะมันก็ต้องไปแก้อย่างอื่นถ้าคุณแก้เครียดไม่ได้คุณต้องไปออกกำลังกายหาหมอทางด้านจิตเวชนะที่เหลือนอนให้พอกินน้ำให้พอออกกำลังกายทานอาหารให้พอด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินน้ำไม่พอร้อนๆเหมือนเมืองไทยเนี่ยได้ปวดหัวแน่นอนนะครับ ทำหัตถการบริเวณกะโหลกสันหลังคอเสร็จแล้วมีอาการมึนชาหน้าและหน้าผากถูกผ้ารัดอยู่คิดว่าจากอะไร Vertebral artery insufficiency ชั่วคราวหรือ cervical canal มีปัญหาเนิร์ฟน่าจะขาขึ้นสมองอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเป็นจากอะไรนะหัตถการอันนี้คือได้วางยาสลบหรือเปล่าถ้ามีก็อาจอันนั้นจะมึนหัวได้นะครับแต่ถ้าชาหน้าไม่น่าเกี่ยวนะอันนี้ต้องลองไปสอบถามคุณหมอทางด้านNeuro แล้วว่าเขาคิดยังไงนะ สามารถ request follow ไอจีไปฟอลโลว์ได้ไหมครับไม่ได้ครับ request มาจริงๆก็ request มาได้แต่ผมไม่ได้รับเท่านั้นเองนะครับเพราะว่านั่นคือช่องทางส่วนตัวผมมีเกณฑ์การรับที่มั่วๆนะครับอยากจะรับก็รับไม่อยากจะไม่รับก็ไม่รับนะครับส่วนส่งข้อความส่วนตัวก็เหมือนกันนะครับอาจจะอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอ่านแล้วตอบหรือไม่ตอบก็ได้ถ้าตอบแล้วอาจจะไม่ตอบอีกก็ได้นะครับติดตามได้ทางเดียวคือยูทูบนี่แหละครับมีอาการแน่นตรงคอโอ้โฮอันนี้เป็นอ่าสำเนียงอีสานหรือเปล่านะครับแน่นตรงคอออกกำลังกายกับตอนนอนเกิดจากอะไรฮะตอนออกกำลังกายกับตอนคอเกิดจากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นกรดไหลย้อนก็ได้นะครับคือข้างในมันจะรู้สึกแน่นๆนะครับก็ลองไปตรวจดูแล้วกันถ้าเป็นกรดไหลย้อนก็มีคลิปไปแล้วว่าต้องรักษายังไงนะครับวัคซีนไข้เลือดออกงูสวัสดบัดทะยักฉีดพร้อมกันไหมครับได้ครับแต่คุณก็เจ็บหน่อยนะครับ กิน Allopurinol พร้อมกับยาลดไขมันได้ไหมครับได้ครับ Nor Ensure มีประโยชน์อะไรครับให้แคลอรีครับมีวิธีก้าวออกจากเรื่องฝังใจเร็วๆไหมเรียนแพทย์แล้วรู้สึกไม่มีเวลาให้เสียใจหรือจมอยู่กับที่เลยอยากผ่านไปได้เร็วๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเสียใจเรื่องอะไรครับถ้าเกิดว่าเราเสียใจเรื่องที่เราทำผิดพลาดเรื่องคนไข้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับวิธีก็คือเราต้องมามุ่งเป้าว่าต่อไปต้องไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับคนไข้ในอนาคตของเราอีกเราต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เราทำแล้วจำมันให้ได้ต่อไปอย่าได้พลาดอีกนะครับแค่นี้แหละเราตั้งเป้าไว้เลยว่าต้องให้คนไข้ที่เสียไปของเราหรือเราพลาดไปเป็นครูของเราต้องจำให้แม่นเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นออกกำลังกายนี่แหละช่วยได้มากๆคือบอกเลยว่ามาช่องผมอะจะพูดอย่างเดียวออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายคือถึงแม้ว่ามันจะดูแบบไม่มีอะไรใช่ไหมแต่คุณลองทำดูเสียก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่ามันดีขนาดไหนนะครับแก้ไขได้แทบจะทุกอย่างเลยจริงๆนะครับสมัยผมเรียนผมก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่ดีถึงแม้ว่าผมจะอยู่เวรผมก็ออกอยู่ดีนะครับ กลืนแร่เมื่อกันยาปีที่แล้วผิดปกติตัวเย็นอายุ62ต้องกลับไปตรวจใหม่แล้วครับเพราะว่าบางคนจะกลับมาด้วยอาการ Hypothyroid ก็ต้องกินยาฮอร์โมนไทรอยด์นะครับเลิกยา T3 แล้วฮอร์โมนกลับมาปกติหรือเปล่าต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจไหมครับมักจะไม่ต้องนะครับแต่ก็อย่าไปกินมันอีกแล้วกันนะครับถ้ากินอีกเรื่อยๆได้เกิดเรื่องแน่นอนนะครับความจำมีปัญหาลืมอะไรที่เพิ่งทำไปแล้วบางครั้งเพิ่งเกิดแต่ว่าไม่มีภาพที่เกิดขึ้นในหัวเลยแบบนี้อันตรายหรือเปล่าแปลว่าสติมันหายไปแล้วครับต้องมีสติกับสิ่งที่ทำบ่อยๆนะครับมันถึงจะจำได้คนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นจากเหตุผลเพราะนี้แหละครับนี่หมายความว่าถ้าไม่ได้ใช้สารเสพติดแล้วก็นอนเพียงพอนะถ้าใช้สารเสพติดก็แน่นอนผลจากสารเสพติดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่กัญชากระท่อมยาอียาไอซ์ได้ทุกอย่างมีผลต่อสมองนะครับแล้วบางทีมันมีแล้วมันมีเลยนะครับแก้ไม่ได้ด้วยนะเคสที่ประหลาดไม่ตรงกับตำราย้อนแย้งบ่อยหรือเปล่าก็บ่อยไปนะครับเยอะแยะไปหมดอืม นอนมากขับถ่ายยากจะแก้อย่างไรออกกำลังกายกล้ามเนื้อใน
ผู้ป่วยข้อเสื่อมและอุบัติเหตุได้รับการกระทบกระเทือนก็ต้องหาการออกกำลังกายที่เขาทำได้สักอย่างหนึ่งนะครับเพราะถ้าไม่เคลื่อนไหวลำไส้มันก็ขี้เกียจมันก็จะท้องผูกนะฮะน้ำก็ต้องดื่มให้เพียงพอไม่ฉะนั้นเนี่ยอุจจาระมันก็แข็งเป๊กเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีน้ำอะถูกไหมฮะ เอาแขนติดกับผนังตามผมบอกแล้วเหมือนมีลมออกมาตอนเอาแขนลงเป็นเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับไม่รู้ลมออกมาจากไหนลมออกมาจากก้นอันนั้นก็เรียกว่าตดครับนะเกิดจากอะไรก็เกิดจากในท้องมันมีลมนะครับถ้าลมออกมาจากจมูกมันก็ควรจะออกมาจากทางนั้นอยู่แล้วเวลาเราหายใจออกนะครับลมออกมาจากหูเป็นไปไม่ได้ครับลมไม่ควรจะออกมาทางหูนะครับเพราะว่ามันไม่มีอวัยวะกำเนิดลมอยู่ในหูนะครับ ลมออกมาจากแขนยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยครับเพราะว่าแขนมันไม่สามารถปล่อยลมได้นะครับนั้นก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่าคืออะไรนะอายุ50ค่า CA 12ไม่มีอาการลำไส้ผิดปกติสูบบุหรี่กินเหล้าหมอต้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องส่องกล้องจะต้องกังวลไหมครับปกติเราไม่ให้ตรวจค่า CA อยู่แล้วครับผมเคยบอกไปแล้วหลายครั้งว่าการตรวจค่ามะเร็งจากเลือดเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปตรวจนะครับถ้าตรวจมาแล้วเลยก็เครียดอย่างนี้นี่แหละนะ และอีกอย่างหนึ่งอายุ50เนี่ยที่แน่ๆก็คือคุณต้องส่องกล้องลำไส้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่เคยส่องมาก่อนมันต้องส่องแน่ๆอยู่แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับ CEA ด้วยนะครับวิตามินซีควรกินท้องว่างหรือกินพร้อมอาหารกินพร้อมอาหารครับกินท้องว่างมันปวดท้องครับมันกัดกระเพาะเป็นกรดนะครับอืมไม่ค่อยกินผลไม้กับวิตามินกินวิตามินซีเสริมได้หรือเปล่าครับก็กินได้ครับกินวันละ1กรัมก็พอนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทดแทนผลไม้ไม่ได้นะเวตเทรนนิงรู้สึกปวดตึงคอสะบักมีวิธีรักษาอย่างไรยืดกล้ามเนื้อสิครับนะ A1C ประจำปีเพียงพอหรือเปล่าต้องตรวจถี่กว่านี้หรือเปล่า A1C เพียงพอต่อปีไม่มีปัญหายกเว้นถ้ามันเริ่มสูงควรจะต้องตรวจบ่อยหน่อยเช่นทุก3เดือนเป็นต้นผมร่วมกินซิงค์แบบไหนดีครับกินแบบที่เอาเข้าไปในปากนะครับแล้วก็กลืนลงไปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษกว่าการกลืนลงไปไม่ต้องเคี้ยวในปากนะกลืนมันลงไปก็พอนะครับกรดไหลย้อนแล้วคอบ่าตึงเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวครับมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของสมองหรือเปล่า ครีเอตินมีผลต่อสุขภาพของสมองหรือเปล่าอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีแต่ไม่ได้ชัดเจนมากมันเคยมีคนทำการทดลองให้คนที่อายุเยอะเนี่ยกินครีเอตินนะครับคือครีเอตินมันไม่ใช่อยู่แค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวมันอยู่ในสมองด้วยนะครับเพราะว่าคนแก่ที่กินครีเอตินเนี่ยจะทำให้ความจำมันเสื่อมช้ากว่าหน่อยหนึ่งแต่ตรงเนี้ยข้อมูลไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ตามมันไม่ได้อันตรายอะไรอยากจะกินก็ได้นะครับกระเทียมช่วยเพิ่มเมลาโทนินจริงไม่จริงครับ พูดเรื่องการผูกไทปอดให้ฟังหน่อยวันนั้นเคยพูดไปแล้วครับในไลฟ์เมื่อ2วันก่อนหรือ3วันก่อนไม่รู้นะครับมีคนถามก็พูดไปแล้วแล้วผมก็เคยทำคลิปเรื่องของการปลูกถ่ายปอดความรู้เรื่องการปลูกถ่ายปอดสำหรับประชาชนทั่วไปสามารถไปฟังได้เป็นคลิปเมื่อ4ปีที่แล้วสมัยที่ผมยังไม่ค่อยพูดมากขนาดนี้นะครับก็ลองไปดูได้นะครับแต่ว่าข้อมูลมันก็ครบถ้วนพอสมควรมือแห้งบางครั้งก็เหงื่อออกเยอะเกินไปมันเกิดจากอะไรแก้ยังไงแก้ไม่ได้ครับถ้าเหงื่อออกเยอะเกินไปเนี่ยอยากจะแก้มีวิธีเดียวคือต้องไปหาหมอผิวหนังให้เขาใช้ยาแก้นะครับ กระดูกทับเส้น L4-5S1 เดินแทบไม่ไหวออกกำลังกายอย่างไรถ้าเดินไม่ได้เนี่ยนะครับผมว่าอาจจะต้องไปหาหมอกายภาพก่อนเนาะหรือไม่ก็ต้องผ่าตัดเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายด้วยตัวเองเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะบาดเจ็บได้นะครับลองไปถามกายภาพเขาก่อนแฟนเป็นผู้หญิงอายุ47ปีตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกสายพันธุ์ที่16ต้องไม่รับประทานอาหารประเภทไรทานได้ทุกอย่างครับรักษาด้วยวิธีไหน อันนี้ต้องแล้วแต่ว่าระยะแค่ไหนนะครับต้องถามคุณหมอว่าบางทีถ้ามันเป็นระยะเริ่มต้นก็ตัดมันออกไปก็จบเลยนะครับแต่บางกรณีก็ต้องตัดมากกว่านั้นแล้วอาจจะมีการฉายแสงอย่างนี้เกี่ยวข้องด้วยนะครับดังนั้นต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจเจอนะครับเบาหวานในเด็กเกิดจากอะไรบางอย่างก็เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนบางตัวนะครับเช่น GAT65 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นการกลายพันธุ์ตำแหน่งเดียวกับการเกิด Stiff Person Syndrome ซึ่ง Celine Dion เป็นซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะถ้าใครจำได้แต่ส่วนใหญ่ก็จำกันไม่ได้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรที่ไหนยังไงนะครับยีนตัวอื่นก็มีนะครับแต่ผมสอน GAT65 ไปก่อนเซซามินจากงาดำมีประโยชน์ไหมครับอร่อยดีครับแต่ว่าบางคนที่บอกว่ามันกินแล้วมันต้านมะเร็งได้นี่ขี้โม้แล้วครับมันสามารถทำได้ในหลอดทดลองเท่านั้นแต่ในคนยังไม่มีการทดลอง แล้วถ้าเกิดว่าเชื่อเซซามินมากๆจนกระทั่งบอกว่าเป็นมะเร็งก็กินไอ้นี่สิไม่ต้องไปรักษาอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับดูฟุตบอลหรือเปล่าไม่ค่อยได้ดูครับเป็น Empty Sella Syndrome
อืมก็ Empty Sella Syndrome เนี่ยบางทีมันมีแค่อาการปวดหัวแค่นั้นเองนะครับแล้วไม่มีการอย่างอื่นผมไม่รู้ว่าคุณมีอาการยังไงบ้างนะครับแต่ว่า Empty Sella Syndrome มันคืออะไรจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจได้ยังไงคือในตรงกลางสมองของเราตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีแอ่งอันหนึ่งเรียกว่า Sella นะครับแล้วโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีต่อมใต้สมองอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมันมีเนื้อเยื่ออะไรมาทดแทนตรงนั้นน่ะแล้วทำให้ตรงนี้มันเป็นรูโบ๋ๆขึ้นไป1รูเราจะเรียกว่า Empty Sella Syndrome นะครับก็มักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรยกเว้นปวดหัวอย่างเดียวส่วนใหญ่ไม่ต้องทำอะไรด้วยยกเว้นว่ามีอาการขาดฮอร์โมนบางอย่างนะครับขอบคุณคุณซันนะครับที่สนับสนุนมานะครับปลูกถ่ายปอดแล้วเกิดเป็นมะเร็งปอดหลังปลูกถ่ายแล้วส่วนใหญ่มีอิทธิพลจากตัวผู้รับเองหรือปอดของผู้บริจาคอืมมักจะเป็นในคนที่มีเขาเรียกอะไรอะปลูกถ่ายปอดข้างเดียวแล้วมันเป็นจากปอดข้างเก่าเนี่ยเป็นได้นะครับส่วนคนที่ปลูกถ่ายปอด2ข้างแล้วเป็นมะเร็งปอดเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นจากเซลล์ของตัวผู้บริจาคนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการที่เราไปกดภูมิมันก็เลยเกิดโอกาสที่ปอดมันเป็นมะเร็งสูงขึ้นนะครับ ขอบคุณคุณชันติมานะครับที่สนับสนุนนะครับทำไมใช้พนักพิงเก้าอี้แล้วยังปวดหลังตอนนั่งทำงานอยู่ครับเพราะว่ามันอาจจะพิงไม่ถูกที่นะครับเช่นหลังคุณอาจจะงออาจจะเอียงข้างหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องมีหมอนรองบริเวณด้านหลังที่มันโค้งๆด้วยนะครับอย่างผมเนี่ยมีหมอนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเอามาวางไว้มันจะได้หลังมันจะได้เอนได้พอดีกับทรงนะครับแล้วก็ถ้านั่งไปสักพักหนึ่งลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจหน่อยก็ดี ไม่ว่าจะนอนเร็ว2ทุ่มหรือนอนดึกไม่เกินเที่ยงคืนก็จะตื่นเวลาเดียวกันตลอดเลยแบบนี้ไม่ได้ผิดปกติครับไม่มีปัญหาอะไรนะ Hematocrit มากกว่า40กันโควิดเกิดเลือดออกทางเดินอาหารส่องกล้องแบบบนล่างไม่เจออะไรความน่าห่วงช่วงกลางลำไส้เล็กมากน้อยเพียงใดครับก็มากครับเพราะว่ามันก็คงจะออกจากตรงนั้นแต่ถ้าคริตมากกว่า40ตลอดเวลามันก็ไม่น่าห่วงอะไรเนาะเพราะว่ามันปกติใช่ไหมก็ไม่ต้องคิดว่ามีโลหิตจางเลยแต่ถ้ามันโลหิตจางแบบคริตเหลือแบบ25อะไรเงี้ยอย่างงั้นคุณอาจจะต้องไปดูแล้วว่ามันมีออกมาจากตรงไหนที่มันแปลกๆหรือเปล่านะครับ แต่พวกนี้ต้องไปดูด้วยนะครับว่าคุณมีโรคอื่นอีกหรือเปล่านะครับเช่นโดยทั่วไปเนี่ยลำไส้เล็กมันไม่ควรจะเลือดออกมากเท่าไรนะครับคือมันจะมีภาวะพิเศษบางคนจะเรียกว่าเป็นarteriovenous malformation หรือ AVM คือเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำเนี่ยมันจะเชื่อมกันแล้วก็มันเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นใยๆออกมาแล้วพวกนี้มันเลือดออกได้อยู่ในลำไส้เล็กได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีภาวะลิ้นหัวใจ aorta aortic เนี่ยมันตีบ ลิ้น aortic มันจะเป็นลิ้นที่เชื่อมระหว่างหัวใจกับเส้นเลือดใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจเรียกว่าลิ้น aortic ถ้าลิ้น aortic มันตีบเนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะหนึ่งชื่อว่า Heidi's syndrome นะครับโรคนี้ก็คือคนที่มีลิ้น aortic ตีบเนี่ยมันจะเจอภาวะว่ามีไอ้ AVM เนี่ยอยู่ในลำไส้เล็กเพิ่มขึ้นและเกิดการเลือดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่หมอเขาจะรู้ว่าถ้าเจอ Linear Aortic ตีบเลือดออกบ่อยๆใช่ไหมไปหาลำไส้เล็กก่อนเลยที่อื่นไม่ต้องหาไม่เจอหรอกนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะหามันไม่ได้หาง่ายนะเพราะว่าส่องกล้องลำไส้เล็กมันส่องได้ไม่หมดมันส่องได้แค่ส่วนต้นของลำไส้เล็กเท่านั้นเองเพราะว่าไอ้ท่อไอ้กล้องที่ใช้ส่องเนี่ยอ่ามันมันไม่ได้ไปได้ตลอดลำไส้เล็กซึ่งมันยาว6เมตรเราใส่ได้เข้าไปได้อย่างมากก็เมตร2เมตรแค่นั้นเอง เราจะเรียกว่า push enteroscopy นะครับทำได้แค่หมอบางคนเท่านั้นที่ทำเป็นนะครับไม่ได้ทำได้ทุกรายนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเรายังไม่เห็นอีกเราก็จะมีการกลืนแคปซูลที่เป็นกล้องนะครับกลืนแล้วก็มันก็จะถ่ายภาพมาให้หมอเขาดูว่าตรงไหนมันมีโอกาสเลือดออกนะครับเราก็จะทำแคปซูล endoscopy ลองไปถามคุณหมอทางเดินอาหารดูแล้วกันนะครับว่าของคุณเหมาะกับแบบไหนนะหรือว่าต้องทำหรือเปล่านะไปไหว้พระอารามหลวงในวัดสุทัศน์ไหว้ทุกก็ขอบคุณนะครับไหว้ทุกอย่างเลยนะ ยาช่วยย่อยทำให้อุจจาระแข็งหรือเปล่ายาช่วยย่อยคือยาอะไรนะครับต้องมาดูว่ายาชื่ออะไรด้วยนะถึงจะบอกได้แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไรอืมซีทีสแกนปอดต้องฉีดสีหรือเปล่าแล้วแต่ว่าหมอเขาสงสัยอะไรครับบางอย่างต้องฉีดบางอย่างไม่ต้องฉีดนะครับ cervical traction ก็แล้วแต่นะครับคิดจะกดฟอลโลว์ไอจีผมแต่คิดแล้วว่าคงไม่รับแน่นอนไม่กดฟอลโลว์ดีแล้วล่ะครับเป็นอะไมลอยด์ฉีดยาไข้หวัดใหญ่ได้ไหมได้ครับ
โรคหัวใจบริจาคเลือดได้เปล่าไม่ควรครับกินยาไขมันเบส Statin ก่อนนอนแต่บางวันนอน4ทุ่มบางวันนอนตีหนึ่งกินตอนไหนก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับขอให้มันก่อนนอนมันใช้ได้กำลังอดบุหรี่แล้วปวดหัวแก้ด้วยการออกกำลังกายหรือทานช็อกโกแลตปัญหาคือมันไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ปวดไม่ไหวลดอาการถอนยาจากบุหรี่ทำได้บ่อยๆหรือเปล่า ยังไม่มีนะครับแต่คุณลองถ้าเรื่องของความอยากบุหรี่เนี่ยมีใช้เปลือกมะนาวนะครับคุณฝานให้มันเหมือนในเมี่ยงคำที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะแล้วกินเข้าไปอย่างนั้นอะเคี้ยวๆมันจะช่วยได้นะครับช่วยความอยากบุหรี่ได้กินยาความดันอยู่ถ้าลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหยุดยาได้ไหมไม่แน่เสมอไปบางกรณีหยุดได้บางกรณีหยุดไม่ได้ครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับ เคยเป็นลมชักตอนเด็กทานยาตัวหนึ่งมาระยะหนึ่งหยุดทานซึ่งไม่มีอาการมาโดยตลอดแต่วันหนึ่งนอนเพียง3ชั่วโมงรู้สึกว่าตอนขับรถเหมือนกันจะวูบคล้ายเป็นอาการจะกลับมาใหม่มีโอกาสกลับมาเป็นใหม่ได้ครับเป็นความดันหมอบอกว่าหายแล้วต้องกินยาคุมความดันไว้ไหมครับต้องครับข่าวเสื่อมต้องผ่าอย่างเดียวเลยหรือเปล่ากินยาหรือเปล่าถ้าเป็นน้อยก็กินยาได้ครับถ้าเป็นเยอะหรือกินยาแล้วมันไม่หายก็ต้องผ่าครับช่วยตัวเองทำให้ใบหน้าเขียวย่นไม่เกี่ยวข้องกันครับ เอ่นอนหลับยากบางทีก็ใจสั่นตอนจะนอนมีคำแนะนำอะไรหรือเปล่าถ้าใจสั่นเนี่ยคุณต้องไปตรวจก่อนว่าทำไมมันถึงใจสั่นนะครับอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้านอนหลับยากผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าทำยังไงบ้างนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูกินผักแบบผงกับผักสดโภชนาต่างกันไหมครับต่างกันครับแบบสดเนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยนะเหมือนมีลมวูบๆเหมือนตอนที่ไปนวดแล้วหมอนวดเขากดตรงนั้นแล้วรู้สึกเหมือนลมมันออกมาอ๋องั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เป็นหอบหืดภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กปวดกล้ามเนื้ออักเสบด้วยอายุ58รู้สึกเหนื่อยมากออกกำลังกายไม่ไหวอันนั้นต้องไปตรวจนะครับและอีกอย่างหนึ่งเหนื่อยมากออกกำลังกายไม่ไหวไม่จริงครับมันออกได้นะครับเป้าหมายคือผมต้องการให้คุณเหนื่อยตอนออกกำลังกายนั่นแหละนะครับเช่นบางคนอยู่เฉยๆบอกโอ้อยู่เฉยๆก็เหนื่อยแต่เหนื่อยของคุณเนี่ยมันแปลว่าเพลียไม่ได้แปลว่าเหนื่อยของจริงเหนื่อยของจริงนี่คือแบบนี้ครับหายใจอย่างงี้ถ้าคุณหายใจแบบนี้ตอนที่คุณอยู่เฉยๆ คุณต้องไปตรวจรักษาเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าแปลว่าคุณมีโรคที่อันตรายอยู่ในร่างกายตอนนี้นะครับไม่ต้องรอว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปได้ไหมไม่ได้คุณต้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้หายใจแบบนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยไม่ใช่แล้วครับนั่นเป็นแค่เพลียอย่างเดียวเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเหนื่อยได้หัวใจเต้นเร็วขึ้นได้หายใจเร็วขึ้นได้เราต้องการให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ความหนักของการออกกำลังกายเนี่ยให้เราดูความรู้สึกเหนื่อยของเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราต้องไปวิ่งให้ได้นั่นถึงถือเป็นการออกกำลังกาย บางคนเนี่ยถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วไม่ได้เคยออกกำลังกายมาก่อนนะแค่เดินเฉยๆก็เหนื่อยแล้วนั่นถือเป็นการออกกำลังกายแล้วครับถูกไหมแค่นั้นเลยแค่เราเอาที่ความเหนื่อยไม่ได้เอาที่ความหนักของการออกกำลังกายนะครับยาความดันทานก่อนนอนได้หรือเปล่าไม่ควรครับผมรู้จากกรรมพันธุ์มีวิธีการรักษาไหมมีครับผมทำคลิปไปแล้วไปดูคลิปนั้นดูนะครับ ยาความดันทานก่อนนอนมันจะมีแค่ยาบางตัวเท่านั้นที่ทานก่อนนอนได้แต่ตัวอื่นไม่ควรทานก่อนนอนยกเว้นว่าหมอเป็นคนสั่งนะครับโควิดสายพันธุ์ล่าสุดที่ระบาดในไทยตอนนี้มันเห็นว่าถ้าติดแล้วอาจจะติดซ้ำไม่ถึง3เดือนปกติทุกอย่างก็ติดซ้ำได้ไม่ต้องถึง3เดือนนะครับแต่ว่ามันมักจะไม่ติดซ้ำนะครับเข่าเสื่อมอะไรเป็นข้อชี้ว่าต้องผ่าตัดประคับประคองระยะยาวได้ถ้ามันกินยาแล้วไม่ดีขึ้นเลยนั้นต้องผ่าแน่นอนนะครับถ้าเดินไม่ได้เลยเข่ามันโก่งเยอะหรือมันเสื่อมไปจนเยอะมากๆอันนั้นต้องผ่าตัดซึ่งหมอเขาจะเป็นคนดูเองว่าควรหรือเปล่านะครับผมมีโรคประจำตัวอะไรไหมปัจจุบันยังไม่มีนะครับอืมขอบคุณคุณหนึ่งฤทัยนะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็คุณจันทิมานะครับ ผมเป็นโรคญาติของสะเก็ดเงินหมอท่านบอกว่ารักษาไม่ได้ต้องทำยังไงถึงจะหายต้องทราบก่อนว่าโรคญาติของสะเก็ดเงินเนี่ยมันคืออะไรนะครับไม่งั้นผมจะตอบไม่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าหมอบอกรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆครับแต่มันสามารถที่จะประคับประคองลดอาการได้ครับโรคภูมิต่อต้านตัวเองเนี่ยหลายโรคไม่มีทางหายตลอดชีวิตแต่มันต้องใช้ยาเพื่อคุมอาการมันไว้ได้ครับ1-3เดือนรู้สึกว่าตัวเองเหงื่อออกง่ายกว่าปกติไปตรวจสิครับนะ อยู่บอสตันนี่จะตามบอส NBA หรือเปล่าเกมเดย์รถติดรถติดครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปดูนะครับ1-3เดือนที่ผ่านมามีปัจจัยอะไรบ้างเหรอครับ
ต้องไปตรวจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นอะไรนะครับบางคนเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็เหงื่อออกมากกินของเผ็ดก็เหงื่อออกมากนะครับอากาศร้อนก็เหงื่อออกมากน้ำหนักตัวเพิ่มก็เหงื่อออกมากเช่นกันนะครับทานกาแฟต่อวันปริมาณเท่าไรถึงจะไม่มีผลต่อความดันสูงไม่เกิน2แก้วต่อวันครับทานบางวันดีแล้วออกกำลังกายอยู่ก็ดีแล้วครับดีไหมดีอันนี้ผ่ากระดูก LCRS 1ผ่านมาแล้วเกือบ10เดือนตอนนี้ออกกำลังกายโดยการเดินเร็วสัปดาห์ละ3วันประมาณ55นาทีเดิน7กิโลถือว่าหนักเกินไหมไม่น่าจะหนักอันนี้ถือว่าเบาเหมือนกันนะครับขอบคุณคุณทิศรีนะครับที่สนับสนุนมานะครับค่าตับสูง200-195มีอันตรายมากไหมครับอันตรายมากครับต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับยาซึมเศร้ามีผลต่อน้ำหนักตัวไหมครับมีครับส่วนใหญ่มันจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับมีบางตัวก็ลดลงได้แต่ว่าก็บางตัวก็เพิ่มได้นะครับต้องลองถามคุณหมอจิตเวชที่เรารักษาอยู่ด้วยว่าเรากินยาตัวไหนอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเสียบปลั๊กก่อนคอมมันถ่านจะหมดเปิดพัดลมนอนแล้วเปิดเข้าหน้าอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้มีแต่ปัญหานะครับล้างๆมาแล้วเปิดหันไปทางอื่นคือไม่ลุกมาเข้าห้องน้ำมันเกี่ยวสิครับนะพัดลมเข้าหน้าเนี่ยมันจะทำให้ทางเดินอากาศมันแห้งพอมันแห้งบางคนกรนนะกรนแล้วก็คือมีหยุดหายใจในขณะหลับมากขึ้นพอหยุดหายใจในขณะหลับมากขึ้นนี่จะฉี่บ่อยขึ้นนะครับก็ต้องแก้ไขตรงนั้นนะครับมีท่าเล่นหลังแขนแล้วชอบรู้สึกว่าแขนใหญ่ดีไหมครับผมอะไม่ค่อยเล่นหลังแขนเท่าไรนะเพราะว่ามันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นอยู่แล้วเช่นวิดพื้นcalisthenics dips อะไรพวกเนี้ยนะครับมันใช้อยู่แล้วอะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นก็อ่าผมไม่ค่อยเล่นฟรีเวตนะถ้าคุณเล่นฟรีเวตคุณจะเล่น skull crusher ก็ได้นะครับหรือ tricep kickback ซึ่ง tricep kickback ที่ผมแทบไม่ได้ทำเลยขี้เกียจนะครับผมจะทำ pull down อย่างงี้มากกว่าคือถือไอ้ตัวที่มันเป็นอะไรเป็นเชือกอย่างเงี้ยที่เป็นตัว Y อย่างเงี้ยจับแล้วก็ดันลงครับท่านั้นก็ได้นะครับพี่บัวจะมาแข่ง K1 ทราบครับ เพราะผมก็ตามดูแกอยู่เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับปวดหลังมา2ปีทำกายภาพ2-3เดือนกระตุ้นไฟหมอบอกว่าให้ทำดึงเพิ่มกลัวไม่กล้าที่จะทำถ้ากลัวให้ถามเขาครับว่าเฮ้ยทำแล้วมันมีอะไรที่มันเป็นข้อเสียบ้างเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับไม่เคยเป็นสุขใสควรจะไปฉีดวัคซีนป้องกันดีไหมครับควรครับ Valacyclovir ทานทุกวันมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับไม่มีครับสะเก็ดเงินรักษาอย่างไรถ้าเป็นน้อยใช้แค่ยาทาอย่างเดียวก็พอนะครับยาทากับยาสระผมถ้าเป็นเยอะต้องกินยากดภูมิถ้ากินไม่อยู่ก็ต้องฉีดยานะครับตรวจปัสสาวะพบแบคทีเรียบางทีก็ฟีลบางทีก็ moderate ไม่มีอาการอะไรไม่ต้องทำอะไรครับติดโควิดขึ้นเครื่องบินแล้วจะเป็นอ่า aerotitis อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้จักเหมือนกันนะครับไม่เคยใช้คำนี้เลย aero แปลว่าอากาศ titis อักเสบอากาศอักเสบอะไรวะเนี่ยไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับหรือมันเป็นโรคใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นไม่รู้เหมือนกันเป็นมา2เดือนยังมีน้ำในหูอันนี้เขาเรียกว่า otitis มากกว่ามั้งน้ำในหู2ข้างรอให้หายเองเวลานานสุดประมาณกี่เดือนการได้ยินจะกลับมาสภาพเดิมไหมครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็น otitis ชนิดไหน Serous otitis นะครับหรือ otitis media อย่างอื่นนะครับก็ต้องไปดูนะครับถ้าเป็นน้ำอย่างเดียวในหูเนี่ยบางทีต้องไปเจาะมันออกมาเพราะว่าปกติมันไม่ค่อยหายเองเท่าไรนะครับหญิงอายุ68อบซาวนาเสียชีวิตเกิดจากอะไรได้บ้างร้อนเกินไปอบนานเกินไปหรือเป็นโรคหัวใจแล้วมันไปกำเริบอยู่ในนั้นนะครับโรคสมองไปกำเริบในนั้นหรือริ่มเลือดอุดตันสักที่หนึ่งในตอนที่อยู่ในซาวนาก็ได้นะครับ ทำไงให้ไม่ง่วงตอนบ่ายหลังกินข้าวคุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณไม่มีโรคหยุดหายใจในขณะหลับแล้วก็ต้องไปรักษาก่อนถ้ารักษาทุกอย่างคุณไม่มีโรคประจำตัว100%เต็มนะก็นอนให้มันเพียงพอนอนเพียงพอกิจวัตรประจำวันดีคุณก็จะไม่ค่อยเป็นถ้ามันยังเป็นอยู่แปลว่าคุณต้องมีปัญหาอย่างอื่นแล้วแหละครับเข้าซาวนามีอาการอะไรต้องรีบออกอาการทนไม่ไหวครับวิวๆตอนเย็นประจำใช่ panic ไหมครับไม่ใช่ครับ
เสียงดังในหูกับความดันสูงสัมพันธ์กันไหมครับไม่ค่อยสัมพันธ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเส้นเลือดโป่งพองที่อยู่ข้างหลังหูอย่างเงี้ยความดันยิ่งสูงมันยิ่งได้ยินชัดนะครับ เวย์โปรตีนให้สารอาหารแตกต่างจากโปรตีนปกติมากไหมครับไม่มากครับน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับออกกำลังกายดีจริงๆอกหักออกกำลังกายหายทุกวันเลยดีแล้วครับปีที่แล้ว LDL 220ออกกำลังกายปรับการกินทุกอย่างวันนี้ลดลงแล้วโอเคหรือยังครับโอเคแล้วครับลินสีดวงในจมูกสองข้างแล้วใส่อย่างไรครับใช้สเตียรอยด์นะครับหรือไม่ก็ต้องไปตัดมันออกบางทีตัดออกก็ยังต้องใช้สเตียรอยด์อยู่ดีแล้วบางคนต้องตัดซ้ำแล้วทำอีกนะครับหาสามีให้โรซี่ไม่คิดครับระหว่างซามสเตียรอยด์ side effect อันไหนน่ากลัวกว่ากันครับพอกันนะครับ สเตียรอยด์เนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนซามเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดผมเคยบอกไปแล้วนะครับสอนไปแล้วด้วยว่าซามเนี่ยที่ที่ชนิดที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นชนิดที่อย่างน้อยๆอะมันก็มีคนศึกษาเยอะหน่อยลองไปฟังคลิปนั้นดูผมพูดไว้ทุกตัวเลยที่มันควรจะต้องรู้ไอ้ตัวที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่แนะนำนะครับแล้วแต่ละตัว side effect ไม่เหมือนกันด้วยเช่นถ้าเกิดว่าคุณกิน YK11 พวกเนี้ยอันนี้ก็แย่หน่อยนะมันหนักหน่อยนะครับ ริมฝีปากแห้งแตกบ่อยกินน้ำบ่อยๆแล้วไม่หายก็ทาลิปมันสิครับนะทาน Warfarin จะขาดแคลเซียมไหมไม่ขาดครับแต่ว่ามันจะทำให้กระดูกบางได้นะครับก็ต้องไปตรวจโดนด้วงก้นกระดกต้องไปหาหมอหรือเปล่ามีอาการแพ้อะไรแต่มันพุพองรอเวลามันก็หายเองได้ครับสะเก็ดเงินนี่โรคติดต่อหรือพันธุกรรมไม่ใช่ครับมันไม่ติดต่อครับเป็นภูมิต้านทานผิดปกติหูอื้อมึนเสียงลมก้องในหูเป็นผลข้างเคียงของ NSAID หรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ควรจะกินทุกวันนะ ถ้า NSAID เป็นพิษเนี่ยมันจะมีเสียงวิ้งในหูนั่นเกิดจากแอสไพรินมากกว่ากินขนาดเกินเนี่ยจะมีเสียงวิ้งในหูจะมีการหายใจแล้วเลือดมันเป็นด่างนะครับเรื่อง respiratory alkalosis เนี่ยจะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้แล้วก็เลือดเป็นกรดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับวิตามิน B รวมแคลเซียมวิตามิน C สามารถทานพร้อมกันได้ครับนอนไม่ค่อยหลับไปฟังคลิปเรื่องการนอนไม่หลับของผมดูนะครับ เริ่มออกกำลังกายแล้วหลังจากหมดไฟมานานก็ดีแล้วครับสแกนเงินรู้สึกเป็นโรคไม่ติดต่อใช่ไหมครับใช่ครับยาฆ่าเชื้อจำเป็นต้องกินให้หมดจำเป็นครับปอดติดเชื้อรุนแรงจากการใส่ท่อช่วยหายใจปอดแฟบตอนนี้หมอเริ่มให้มอร์ฟีนมา3วันมีโรคหอบและโรคประจำตัวหลายโรคใส่ท่อช่วยหายใจมา3อาทิตย์แล้วฉี่เป็นเลือดกินเสมหะอายุ75มีโอกาสหายไหมครับมีครับแต่น้อยครับแล้วหายแล้วก็เป็นซ้ำได้ด้วยนะครับดังนั้นต้องปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลนะครับ Hematocrit ร่างกายสามารถผลิตได้ทันหรือไวกว่าเลือดที่ออกไม่ได้ครับเป็นแผ่นดินส่งผลให้ต่อมน้ำความดันที่โรงพยาบาลสูงขึ้นด้วยไหมครับอาจจะมีผลนะครับอ่านหนังสือตอนเช้ากับตอนดึกช่วงไหนดีกว่าช่วงที่คุณชอบครับระหว่างเป็นประจำเดือนเขาให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นไม่จริงครับรู้สึกตัวบ่อยๆแก้ยังไงดีครับไปตรวจก่อนว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้รู้สึกตัวตื่นบ่อยๆนะครับแล้วก็ห้องนอนมันเงียบหรือยังนะครับเป็นโรคเซ็กซ์เสื่อมก็ไปตรวจรักษาได้ครับเดี๋ยวมันก็หายเสื่อมเองนะครับ เกล็ดเลือดต่ำ4.5หมื่นถ้าออกกำลังกายอันตรายไหมครับออกได้ครับแต่อย่าไปออกกำลังกายอะไรที่มันมีการกระทบกระแทกนะครับเช่นถ้าคุณไปต่อยมวยอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำนะครับถ้าไป Body Combat อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าทำนะครับทำอะไรก็ได้ที่มันไม่มีการกระแทกแล้วกันนะช่วงนี้ทานมื้อเย็นเท่านั้นหลังอาหารแล้วง่วงมากเป็นไรไหมครับจำเป็นต้องนอนให้ไวขึ้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีเศษดินสอในหูเอาออกได้ไหมครับได้ครับไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาเอาออกนะครับ หัวใจเต้นเร็วเท่าไรถึงจะถือว่าอันตรายแล้วแต่คนนะครับถ้าเป็นระดับนักกีฬาก็ขึ้นเป็น100%เต็มก็ยังไม่อันตรายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปก็มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนผมแนะนำว่าให้มันเร็วสักประมาณ60-70%ของ Peak Heart Rate แค่นั้นก็ได้ครับ Heart Rate ก็คือเอา220ลบอายุจะได้100%เต็มของ Heart Rate แล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ที่คุณต้องการคูณเข้าไปก็จะได้รู้ว่าหัวใจของคุณจะต้องเต้นแค่ไหนถึงจะมีปัญหานะครับแต่ส่วนใหญ่เราดูที่ความรู้สึกก็ได้ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยมากก็ชะลอมันลงมาหน่อยนะครับกลูโคซามีนกินแล้วหายข้อเสื่อมไม่จริงครับมันจะแค่บรรเทาอาการเท่านั้นเองวิธีป้องกันกระดูกเปราะบางออกกำลังกายครับที่อเมริกากี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณ11:20นะครับเดี๋ยวสักพักก็ไปแล้ว แนะนำหนังสือสักเล่มหน่อยโต๊ะโตดจังครับลองไปอ่านดูโรคเท้าแสนปมไม่ใช่โรคติดต่อครับมื้อเที่ยงจะกินอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับปวดหัวจนตื่นเป็นเพราะอะไร
นี่ต้องไปตรวจนะครับถ้าปวดหัวจนตื่นเนี่ยมักจะเป็นโรคที่อันตรายเช่นมันมีเนื้องอกอยู่ในสมองดังนั้นต้องไปตรวจก่อนเลยนะครับตรวจตอนนี้เลยนะครับไม่ต้องรอเวลาเฮ้ยรอกินยาก่อนได้ไหมไม่ได้ครับต้องไปตรวจก่อนนะครับเพราะว่ามันมักจะมีโรคที่อันตรายส่วนใหญ่โรคที่ปวดหัวแล้วต้องไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องไปเอกซเรย์ซีทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งในนั้นคือโรคนี้นั่นแหละแล้วผมเคยบอกไปแล้วว่าปวดหัวแบบไหนต้องไปทำซีทีสแกนซึ่งคลิปนั้นเนี่ยทำไปแล้วต้องลองกลับไปดูนะครับ ขอบคุณคุณอันนี้ชื่ออะไรอะ Sacco หรือสาคูนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนมานะครับกรดกระเพาะกับไขมันสูงทำให้ท้องโตได้ไหมครับไม่ได้ครับมือและนิ้วจะชอบมีเม็ดใสๆขึ้นมีอาการบวกกับคันผื่นแพ้ทุกอย่างจับผักสดก็เป็นบางทีอากาศเปลี่ยนก็เป็นนะครับใช้ยามาหลายแต่ไม่หายขาดอันเนี้ยยาไม่มีทางหายขาดครับมันจะเป็นโรคที่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเครียดเราเพลียนอนไม่พอมันจะขึ้นใหญ่เลยนะครับนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งชื่อว่า Dyshydrosis มันเป็นต่อมเหงื่อที่มันมีปัญหานะครับหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ Pomphorix นะที่ต้องไปหามันไม่หายขาดนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ กินยาฆ่าเชื้อจนหมดแล้วไม่หายต้องไปหาหมอยาฆ่าเชื้อตัวใหม่มากินแล้วหายยาฆ่าตัวแรกดื้อยาไหมครับก็ดื้อได้ครับความดันต่ำประมาณ93-98มีสาเหตุไม่มีปัญหาอะไรครับไม่ต้องทำอะไรด้วยนะครับออกกำลังกายอย่างเดียวก็พอนะครับการไม่ระบุเพศกำเนิด biological sex มีผลการตรวจรักษาคนไข้หรือเปล่าไม่อยากให้มีการระบุเพศอ่าแล้วแต่บางกรณีนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นทอมแล้วไม่ระบุเพศมาแล้วทำหน้าตาเหมือนผู้ชายอย่างเงี้ยเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขามีปัญหาในอุ้งเชิงกรานนะครับถูกไหม ถ้าแบบมาเหมือนผู้ชายทุกอย่างเลยแบบทอมมีกล้ามอย่างเงี้ยแล้วเหมือนผู้ชายเป๊ะแล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองจริงๆเป็นผู้หญิงนะครับเสียงก็แบบเฮ้ยใช้ฮอร์โมนจนเสียงมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมาด้วยปวดท้องน้อยด้านล่างแล้วก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งทำให้เราพลาดการตรวจภายในไปเขาอาจจะเป็นมดลูกอักเสบก็ได้ใช่ไหมครับเราก็พลาดได้อย่างงั้นเราก็ไม่รู้แล้วมันไม่ใช่ความผิดของหมอด้วยนะที่ไม่รู้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นความผิดของคนไข้ที่ไม่ยอมบอกเรามากกว่านะครับ อืม IF นานๆมีปัญหากับร่างกายไหมมีได้ครับถ้าเกิดเป็นแบบมากๆทำเยอะเกินไปแล้วก็กินไม่พอนะครับ10ขวดเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังมีโอกาสหายหรือเปล่ามีแล้วก็ไม่มีต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคชื่อว่าอะไรต้องถามคุณหมอเขานะครับปวดหัวหลังนอนเป็นนานกว่าจะหายเป็นไรไหมครับเป็นได้ครับถ้าไม่รู้มันเป็นอะไรต้องไปตรวจก่อนนะครับท้องโตมีวิธีแก้ไหมครับต้องไปหาก่อนว่าทำไมท้องถึงโตนะครับราติดต่อได้ทางไหนบ้างมักจะเป็นจากการสัมผัสแล้วก็การหายใจมันเข้าไปนะครับ ใช้ CPAP ทุกวันใช้เป็นนานมีข้อเสียไหมไม่มีครับหมอเริ่มไม่ให้ยาแล้วให้แต่มอร์ฟีนอันนั้นแปลว่าไม่น่าจะรอดแล้วครับแปลว่าระยะสุดท้ายแล้วเราถึงให้มอร์ฟีนอย่างเดียวปวดตัวปวดหัวบ่อยมากแม้ทานยาแก้ปวดทุกวันก็ไม่หายจากสาเหตุอะไรบ้างรักษาได้อย่างไรบ้างต้องไปหาหมอก่อนเลยครับพวกที่เป็นอะไรสักอย่างเราไม่หายเนี่ยคำตอบของผมก็คือคุณต้องกลับไปหาหมอแล้วถามให้ละเอียดเลยว่าทำไมนะครับถ้ามันเป็นไมเกรนมันจะมีภาวะหนึ่งคือ medication overdose headache หมายความว่ายิ่งคุณกินยายิ่งปวดหัวใหญ่เลยวิธีแก้คือต้องลดยาแก้ปวดนะครับ มันจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดนะบอกว่าเฮ้ยยิ่งปวดก็ต้องยิ่งกินสิไม่ยิ่งปวดเนี่ยก็ต้องยิ่งลดการกินยามันถึงจะดีขึ้นนะครับแมกนีเซียมทำให้ค่าตับสูงขึ้นไม่ครับชอบทานกะเพราเนื้อติดมันไข่ดาวไม่สุกไหมครับชอบครับถ้าอร่อยเอ่อต้องผ่าตัดหัวเข่าแต่ EGFR 56กินยาแก้ปวด NSAID ได้ไหมครับไม่ควรกินครับถ้ากินก็กินน้อยแล้วก็อาจจะไปกินพวก Tramadol แทนนะครับ ตอนนี้ที่ไทย22.25นาทีทานส้มตำดีแล้วครับโอเควันนี้เราไลฟ์มา2ชั่วโมงเราควรจะไปได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราเจอกันใหม่แล้วกันนะครับช่วงนี้ยังไม่มีคลิปอะไรใหม่เพิ่มนะถ้าผมทำคลิปก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ายังไงนะครับโอเควันนี้เราต้องไปด้วยแสงพญามารนะครับเราชอบแสงตัวนี้มากเลยมันดูเจ๋งดีนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นก็มีอันนี้พลุแล้วก็นี่และลูกโป่งนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับจะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ